ในวันที่ 18 เมษายน ปีคศ 1955 เวลา01:15 นาที ณ โรงพยาบาลปรินสตัน รัฐนิวเจอร์ซีย์ ลมหายใจสุดท้ายของชายผู้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกได้หยุดลง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์จากไปพร้อมกับสมองที่เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ได้มีแค่ทฤษฎีสัมพัทธภาพหรือสมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองที่นำไปสู่การสร้างระเบิดปรมาณูเท่านั้นบนโต๊ะทำงานที่รกระเกะระกะของเขาท่ามกลางกองกระดาษและสมการที่ยังแก้ไม่ตกนักประวัติศาสตร์และนักปรัชญาต่างพยายามแกะรอยความคิดในช่วงบั้นปลายชีวิตของอัจฉริยะผู้นี้ว่าเขากำลังมองหาอะไรและสิ่งที่น่าตกใจที่สุดไม่ใช่การค้นพบดาวดวงใหม่หรืออนุภาคชนิดใหม่แต่มันคือการที่เขากำลังพยายามมองหาศาสนาที่จะมารองรับวิทยาศาสตร์ในอนาคตได้และคำตอบที่เขาค้นพบไม่ใช่ศาสนาคริสต์ที่เขานับถือมาแต่กำเนิดไม่ใช่ศาสนายิวตามเชื้อสายบรรพบุรุษแต่มันกลับชี้เป้าไปที่ปรัชญาตะวันออกอันเก่าแก่ที่กำเนิดขึ้นใต้ต้นไม้โดยชายผู้เดินเท้าเปล่าเมื่อ 2,500 ปีก่อนไอน์สไตน์เคยกล่าวประโยคนึงที่ถูกบันทึกไว้และกลายเป็นปริศนาที่สั่นสะเทือนวงการปรัชญาและวิทยาศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้เขาบอกว่าศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาแห่งจักรวาลมันควรจะก้าวข้ามพระเจ้าที่เป็นบุคคลหลีกเลี่ยงหลักสูตรและความเชื่อแบบงมงายมันควรจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกทางศาสนาที่เกิดจากประสบการณ์ของสรรพสิ่งทั้งทางธรรมชาติและทางจิตวิญญาณอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันและประโยคทิ้งท้ายที่เหมือนกับสายฟ้าฟาดลงกลางวงสนทนาของผู้เคร่งศาสนาในยุคนั้นคือถ้าจะมีศาสนาใดที่รับมือกับความต้องการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ศาสนานั้นคือศาสนาพุทธคำถามสำคัญคือทำไมฟิสิกส์ศาสตร์ที่ว่าด้วยความจริงเชิงประจักษ์เรื่องของมวลแรงโน้มถ่วงและความเร็วแสงถึงมาบรรจบกับศาสนาพุทธศาสตร์ที่ว่าด้วยการดับทุกข์จิตวิญญาณและนิพพานนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและนี่ไม่ใช่ความพยายามที่จะดึงฟ้าต่ำหรือยกตนข่มท่านแต่ในตลอดระยะเวลา2 ชั่วโมงต่อจากนี้ผมในฐานะผู้สืบค้นความจริงจะพาคุณดำดิ่งลงไปในอุโมงค์กระต่ายที่ลึกที่สุดเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้กับสิ่งที่ไอน์สไตน์ค้นพบแท้จริงแล้วมันคือเหรียญคนละด้านของความจริงเดียวกันเราถูกสอนมาตลอดว่าวิทยาศาสตร์และศาสนาคือเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบฝั่งหนึ่งคือเหตุผลอีกฝั่งคือศรัทธาฝั่งหนึ่งคือห้องทดลองอีกฝั่งคือวัดวาอารามแต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าเส้นขนานคู่นั้นมันได้ถูกบิดโค้งเข้าหากันด้วยทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์เรียบร้อยแล้วล่ะครับคุณพร้อมที่จะตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณเคยรู้มาหรือเปล่าลองจินตนาการดูสิครับถ้าสมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองที่บอกว่าสสารเปลี่ยนเป็นพลังงานได้คือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ของกฎอนัตตาหรือความว่างเปล่าที่บอกว่าตัวตนของเราไม่มีอยู่จริงถ้าปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Quantum Entanglement หรือความพัวพันเชิงควอนตัมที่อนุภาค2 ตัวสามารถส่งข้อมูลหากันได้ทันทีแม้จะอยู่ห่างกันคนละฟากจักรวาลคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นแรกที่พิสูจน์เรื่องกระแสจิตและการระลึกชาติและถ้าทฤษฎีมัลติเวิร์สหรือจักรวาลคู่ขนานคือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่าหมื่นโลกธาตุและ31ภพภูมิและถ้ากฎแห่งกรรมไม่ใช่เรื่องงมงายของการทำดีได้ดีแต่คือกฎฟิสิกส์ขั้นพื้นฐานของแอคชั่นและรีแอคชั่น
ที่แรงกระทำทุกอย่างไม่เคยสูญหายไปจากระบบของจักรวาลแต่มันถูกบันทึกไว้และรอเวลาที่จะสะท้อนกลับมาไม่ว่าคุณจะอยู่ในร่างเดิมหรือเปลี่ยนร่างไปแล้วก็ตามสิ่งที่เรากำลังจะเดินทางไปสำรวจด้วยกันไม่ใช่การฟังเทศน์ไม่ใช่การสวดมนต์และผมไม่ได้มาขอให้คุณเชื่อพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในกาลามสูตรว่าอย่าปลงใจเชื่อเพราะฟังตามกันมาอย่าเชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์และอย่าเชื่อเพราะมันเข้ากับทฤษฎีที่ตนเองคิดไว้ดังนั้นตลอดซีรีส์ชุดนี้ผมขอท้าทายคุณให้ใช้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของคุณนั่นคือปัญญาและตรรกะมาชำแหละความจริงข้อนี้ไปด้วยกันเราจะเริ่มต้นจากการแกะรอยประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปดูแผนที่ความคิดของมนุษยชาติว่าเราหลงทางกันตรงไหนทำไมโลกตะวันตกที่เจริญด้วยวัตถุถึงกำลังโหยหาความสงบทางจิตวิญญาณอย่างบ้าคลั่งและทำไมเหล่านักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลจำนวนมากถึงเริ่มหันมานั่งสมาธิเพื่อไขความลับของจักรวาลในจุดที่กล้องโทรทัศน์และเครื่องเร่งอนุภาคไปไม่ถึงเราจะไปดูหลักฐานที่ชี้ว่าเวลาเป็นเพียงภาพลวงตาอดีตปัจจุบันและอนาคตดำรงอยู่พร้อมกันณขณะนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าความตายอาจจะไม่มีความหมายอย่างที่เราเข้าใจเราจะเจาะลึกไปถึงระดับอะตอมเพื่อดูว่าร่างกายของคุณที่คุณหวงแหนนักหนาแท้จริงแล้วคือความว่างเปล่ากว่า 99.99% และส่วนที่เป็นเนื้อหนังมังสาจริงๆเป็นเพียงมายาภาพที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพลังงานเท่านั้นนี่คือเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโลกต่อชีวิตและต่อจิตวิญญาณของคุณไปตลอดกาลมันอาจจะฟังดูน่ากลัวสำหรับคนที่ยึดติดกับตัวตนแต่มันจะเป็นอิสรภาพอันยิ่งใหญ่สำหรับคนที่กล้าพอที่จะยอมรับความจริงในตอนที่1นี้ผมอยากให้คุณลองวางตำราเรียนวิทยาศาสตร์ที่คุณเคยท่องจำและวางคัมภีร์ศาสนาที่คุณเคยศรัทธาแบบไม่ลืมหูลืมตาลงไว้ข้างตัวสักพักแล้วลองเปิดใจรับฟังเสียงกระซิบจากรอยต่อของสองโลกไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้อีกประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าวิทยาศาสตร์ที่ปราศจากศาสนาก็เหมือนคนขาเป๋และศาสนาที่ปราศจากวิทยาศาสตร์ก็เหมือนคนตาบอดโลกของเราในยกนี้กำลังเดินกระเพลกและคลำทางอย่างคนตาบอดอยู่หรือเปล่าเรามีเทคโนโลยี AI ที่ฉลาดล้ำแต่จิตใจมนุษย์กลับตกต่ำและเปราะบางเราเดินทางไปถึงดาวอังคารแต่เรากลับไม่เคยเดินทางเข้าไปสำรวจภายในใจของตัวเองเราชนะโรคระบาดทางกายแต่เรากำลังพ่ายแพ้ต่อโรคระบาดทางใจหรือว่าคำตอบทั้งหมดมันถูกค้นพบและวางรอเราอยู่แล้วตั้งแต่ 2,500 ปีก่อนเพียงแต่เรามัวแต่มองออกไปข้างนอกจนลืมมองเข้ามาข้างในการเดินทางของจิตวิญญาณนักสืบได้เริ่มต้นแล้วในตอนต่อไปเราจะไปเจาะลึกถึงความแตกต่างและความเหมือนของวิธีคิดแบบไอน์สไตน์และวิธีคิดแบบพุทธะทำไมไอน์สไตน์ถึงบอกว่าพระเจ้าไม่ทอยลูกเต๋าแต่พุทธศาสนากลับบอกว่าทุกอย่างคือเหตุปัจจัยเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเมื่อคุณฟังจบ16ตอนนี้จักรวาลที่คุณเคยรู้จักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปยินดีต้อนรับสู่ปฏิบัติการไขรหัสลับไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าหากเราลองกางแผนที่ทางความคิดของมนุษยชาติออกมาดูโดยลากเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างความเชื่อกับความจริงเราจะพบรอยร้าวขนาดใหญ่ที่แยกโลกตะวันตกและตะวันออกจากกันมานานนับพันปีในโลกตะวันตกศาสนาถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของศรัทธาหรือเฟธคือการยอมจำนนต่ออำนาจที่มองไม่เห็นการเชื่อในพระเจ้าที่เป็นบุคคลหรือ Personal God ผู้คอยลิขิตชะตาตัดสินบาปบุญและตอบสนองต่อคำอ้อนวอนเหมือนกับพ่อที่คอยดูแลลูกหน้าที่ของมนุษย์คือการเชื่อฟังและสวดอ้อนวอนแต่เมื่อเราขยับแว่นขยายมาส่องดูที่ไอน์สไตน์
ชายผู้ซึ่งใช้ชีวิตอยู่กับสมการและตัวเลข เขาปฏิเสธแนวคิดเรื่อง Personal God อย่างหัวชนฝา ในปี 1929 ไอน์สไตน์ได้รับโทรเลขจากแรบไบโกสตีน ถามสั้นๆว่า คุณเชื่อในพระเจ้าไหม ไอน์สไตน์ตอบกลับไปว่า ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าของสปิโนซาผู้ทรงเปิดเผยพระองค์ในระเบียบวินัยที่ประสานกลมกลืนของสรรพสิ่ง ไม่ใช่พระเจ้าที่คอยยุ่งเกี่ยวกับชะตากรรมและการกระทำของมนุษย์ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ พระเจ้าของไอน์สไตน์คือกฎธรรมชาติ คือฟิสิกส์ คือแรงโน้มถ่วง คือความสมมาตรของจักรวาล ไม่ใช่ผู้เฒ่าหนวดขาวที่นั่งอยู่บนก้อนเมฆ และนี่คือจุดที่พุทธศาสนาก้าวเข้ามาในสมการนี้ ในขณะที่ศาสนาส่วนใหญ่เริ่มต้นด้วยประโยคว่า จงเชื่อ พุทธศาสนากลับเริ่มต้นด้วยประโยคที่ท้าทายที่สุดในประวัติศาสตร์ศาสนาว่า เอหิปัสสิโก ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า จงมาดูเถิด หรือถ้าแปลในบริบทของนักวิทยาศาสตร์คือ จงมาพิสูจน์ด้วยตาของท่านเองเถิด ลองจินตนาการภาพย้อนกลับไปเมื่อ 2,500 ปีก่อน ณ แคว้นโกศล ในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าเกสปุตตนิคม ชาวบ้านที่นั่นกำลังสับสนวุ่นวายใจ เพราะมีเจ้าลัทธิต่างๆผลัดกันเข้ามาโฆษณาชวนเชื่อ คนนั้นก็บอกว่าของตนถูก คนนี้ก็บอกว่าของตนดี จนชาวบ้านไม่รู้จะเชื่อใคร เมื่อพระพุทธเจ้าเดินทางมาถึง พระองค์ไม่ได้สำแดงปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศเพื่อเรียกศรัทธา พระองค์ไม่ได้ขู่ว่าถ้าไม่เชื่อจะตกนรก แต่พระองค์กลับมอบกาลามสูตร ซึ่งเปรียบเสมือนกฎบัตรแห่งเสรีภาพทางปัญญาให้กับชาวบ้าน ในจารึกพระไตรปิฎก กาลามสูตรระบุไว้อย่างชัดเจนถึง 10 ข้อที่ห้ามเชื่อ ห้ามเชื่อเพราะฟังกามกันมา ห้ามเชื่อเพราะเป็นตำราเก่าแก่ ห้ามเชื่อเพราะตรรกะคาดเดา แม้แต่ครูของตนเองก็ห้ามเชื่อแบบหลับหูหลับตา จนกว่าจะได้ลงมือทำและเห็นผลลัพธ์ด้วยตนเองแล้วว่า สิ่งนี้เป็นกุศลหรืออกุศล สิ่งนี้ทำแล้วทุกข์ลดลงหรือเพิ่มขึ้น เมื่อนั้นแหละจึงค่อยปลงใจเชื่อ คุณเห็นความเชื่อมโยงไหมครับ กระบวนการนี้มันคือพิมพ์ผิวเดียวกับ The Scientific Method หรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเป๊ะๆ 1. ตั้งสมมุติฐาน Hypothesis 2. ทดลองปฏิบัติ Experiment 3. สังเกตผลลัพธ์ Observation และ 4. สรุปผล Conclusion สำหรับไอน์สไตน์และนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำพุทธศาสนาจึงไม่ใช่ศาสนาในนิยามเดิม แต่มันคือจิตวิทยาประยุกต์หรือวิทยาศาสตร์ทางจิตหรือ Mind Science ที่มีห้องแลบทดลองคือร่างกายและจิตใจของเราเอง ในโลกตะวันตกวิทยาศาสตร์มักจะขัดแย้งกับศาสนา เพราะเมื่อวิทยาศาสตร์อธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติได้มากขึ้น พื้นที่ของพระเจ้าก็ลดน้อยลง สิ่งนี้เรียกว่า God of the Gaps หรือพระเจ้าในช่องว่าง สมัยก่อนเราไม่รู้ว่าฟ้าผ่าเกิดจากอะไร เราก็บอกว่าเป็นเทพเจ้าพิโรธ พอเรารู้เรื่องไฟฟ้าสถิต เทพเจ้าสายฟ้าก็ตกงาน แต่ในทางกลับกัน ยิ่งวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปมากเท่าไหร่ ยิ่งค้นพบควอนตัมฟิสิกส์ ยิ่งค้นพบการทำงานของสมอง มันกลับยิ่งไปยืนยันสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พุทธศาสนาไม่ได้กลัวการพิสูจน์ แต่กลับท้าทายให้พิสูจน์ ไอน์สไตน์มองเห็นความจริงข้อนี้ เขาเห็นว่าพุทธศาสนาไม่ได้เรียกร้องให้เราทิ้งสมองเพื่อแลกกับศรัทธา พุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุและผล หรือ cause and effect ซึ่งตรงกับกฎฟิสิกส์เรื่อง action equals reaction ไม่มีการดลบันดาล ไม่มีการล้างบาปด้วยเลือด มีแต่การกระทำและผลของการกระทำ คุณเอามือแตะไฟ มือคุณก็พอง ไม่ว่าคุณจะสวดอ้อนวอนพระเจ้าองค์ไหน ไฟก็ยังร้อนอยู่ดี นี่คือกฎสากลหรือ universal law ที่ไอน์สไตน์เคารพนับถือ คำศัพท์ที่น่าสนใจที่เราต้องขุดคุยกันต่อคือคำว่า ปัญญา หรือ wisdom ในทางพุทธ มันไม่ได้หมายถึงความฉลาดทางโลกหรือ IQ สูง แต่มันหมายถึง insight หรือการเห็นแจ้งในสภาวะความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นจริงๆ ต่อหน้าต่อตา เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วเห็นเชื้อโรค
พระพุทธเจ้าทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกๆของโลกที่ใช้จิตที่ฝึกฝนมาดีแล้วแทนกล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไปในร่างกายตนเองจนมองเห็นถึงระดับอนุภาคเห็นความเกิดดับของเซลล์เห็นความว่างเปล่าของสสารและนี่นำเราไปสู่ประเด็นที่น่าตะลึงใจที่สุดสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ 20 เพิ่งจะค้นพบว่าสสารที่เราจับต้องได้แท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงมายาภาพของพลังงานที่อัดแน่นไอน์สไตน์บอกว่า E เท่ากับ mc ยกกำลังสองสสารคือพลังงานพระพุทธเจ้าบอกว่ารูปคือความว่างเปล่าสองประโยคนี้ห่างกัน 2,500 ปีแต่กำลังพูดถึงสิ่งเดียวกันในพาร์ทต่อไปเราจะเจาะลึกลงไปในโลกของควอนตัมเราจะไปดูกันว่าทำไมโต๊ะที่คุณกำลังวางมืออยู่ตอนนี้ถึงไม่ได้ทึบตันอย่างที่คุณรู้สึกและทำไมไอน์สไตน์ถึงต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าโลกของวัตถุที่เขาศึกษามาทั้งชีวิตอาจจะเป็นเพียงภาพโฮโลแกรมที่จิตของเราสร้างขึ้นมาเองเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะเรากำลังจะเดินข้ามสะพานจากโลกของความเชื่อไปสู่โลกของความจริงที่จับต้องได้แต่ว่างเปล่าลองจินตนาการว่าตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของนครวัดหรือโบราณสถานเก่าแก่สักแห่งในอยุธยาแสงแดดยามบ่ายสาดส่องกระทบกำแพงอิฐสีส้มแดงที่เริ่มผุกร่อนคุณลองยื่นมือออกไปวางฝ่ามือลงบนผิวสัมผัสที่หยาบกระด้างของหินทรายก้อนนั้นคุณรู้สึกถึงอะไรครับความแข็งความเย็นความสากและความทึบตันสมองของคุณสั่งการทันทีว่านี่คือของจริงนี่คือวัตถุที่มีตัวตนคุณไม่สามารถเอามือทะลุผ่านมันไปได้และถ้าคุณเอาหัวโขกมันหัวคุณนั่นแหละที่จะแตกแต่นั่นคือคำโกหกคำโตที่สุดที่ประสาทสัมผัสของคุณหลอกคุณมาทั้งชีวิตหากเราสวมแว่นตาของนักฟิสิกส์หรือย่อส่วนตัวเองลงไปให้เล็กเท่ากับขนาดของอะตอมแล้วเดินเข้าไปสำรวจภายในก้อนหินก้อนนั้นสิ่งที่คุณจะพบไม่ใช่ความแข็งแกร่งหรือความทึบตันแต่อย่างใดแต่มันคือความว่างเปล่าอันเวิ้งว้างไร้ขอบเขตเพื่อจะให้เห็นภาพชัดเจนผมขอยกตัวอย่างโมเดลอะตอมที่นักฟิสิกส์มักจะใช้เปรียบเทียบถ้าเราขยายขนาดของนิวเคลียสหรือแกนกลางของอะตอมให้เท่ากับลูกแก้วเพียงหนึ่งลูกแล้ววางมันไว้ตรงจุดกึ่งกลางของสนามฟุตบอลขนาดใหญ่คุณรู้ไหมครับว่าอิเล็กตรอนที่วิ่งวนรอบๆจะไปอยู่ที่ไหนพวกมันจะวิ่งวนอยู่ที่ขอบอัฐจันทร์ชั้นบนสุดของสนามฟุตบอลโน่นเลยครับและขนาดของมันก็เล็กยิ่งกว่าฝุ่นผงคำถามคือแล้วพื้นที่ว่างระหว่างลูกแก้วกลางสนามกับฝุ่นผงที่ขอบสนามมันมีอะไรอยู่คำตอบคือไม่มีอะไรเลยครับมันคือแวคิวมมันคือความว่างเปล่ากว่า 99.9999% นั่นหมายความว่าร่างกายของคุณโต๊ะทำงานของคุณโทรศัพท์มือถือที่คุณถืออยู่และโลกทั้งใบนี้ประกอบไปด้วยพื้นที่ว่างเกือบจะทั้งหมดถ้าเราสามารถบีบอัดเอาพื้นที่ว่างออกจากร่างกายมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้จนเหลือแต่เนื้อสารเพียวๆมนุษยชาติทั้ง 7,000 ล้านคนจะมีขนาดรวมกันเท่ากับก้อนน้ำตาลเพียงก้อนเดียวเท่านั้นฟังดูบ้าบอใช่ไหมครับแต่นี่คือความจริงทางฟิสิกส์ที่พิสูจน์ได้แล้วถ้าโลกนี้ว่างเปล่าขนาดนั้นทำไมเราถึงจับต้องสิ่งของได้ทำไมเราไม่ร่วงตกลงไปทะลุพื้นโลกคำตอบอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าแรงผลักทางแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ electromagnetic repulsion เมื่อคุณเอามือแตะโต๊ะอะตอมของมือคุณไม่ได้สัมผัสโดนอะตอมของโต๊ะจริงๆหรอกครับแต่มันคือกลุ่มมอกอิเล็กตรอนประจุลบของมือคุณผลักกับกลุ่มมอกอิเล็กตรอนประจุลบของโต๊ะเหมือนแม่เหล็กขั้วเดียวกันที่ผลักกันความรู้สึกแข็งที่คุณรู้สึกแท้จริงแล้วคือแรงต้านของสนามพลังงานไม่ใช่เนื้อสสารคุณกำลังสัมผัสกับภาพลวงตา
หรือสิ่งที่ทางพุทธเรียกว่ามายาและนี่คือกุญแจดอกสำคัญที่เราค้นพบในคัมภีร์โบราณพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เรื่องนี้มาก่อนที่เออร์เนสต์ รัตเตอร์ฟอร์ดจะค้นพบโครงสร้างอะตอมกว่า 2,000 ปีในพระไตรปิฎกมีคำศัพท์คำหนึ่งที่น่าสนใจมากคือคำว่าคณะสัญญาอ่านว่าคณะสัญญาแปลว่าความสำคัญมั่นหมายเป็นก้อนหรือ perception of compactness พระพุทธองค์ทรงสอนว่ามนุษย์เราติดกับดักของความเป็นก้อนนี้เราเห็นร่างกายเป็นก้อนเดียวกันเราเห็นแขนขาหน้าตาเป็นตัวเป็นตนทำให้เกิดอัตตาหรือความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือตัวกูของกูแต่เมื่อใดก็ตามที่เราใช้วิปัสสนาญาณแยกส่วนประกอบของร่างกายออกเป็นดินน้ำลมไฟหรือแยกย่อยลงไปถึงระดับกลาปะหน่วยย่อยที่สุดของสสารในทางอภิธรรมเราจะพบว่าความเป็นก้อนนั้นแตกสลายหายไปเหลือเพียงความเกิดดับยิบยับของพลังงานเหมือนฟองน้ำที่ผุดขึ้นและแตกดับไปในเสี้ยววินาทีในเพนปินทุโปมสูตรพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบรูปหรือร่างกายสสารเหมือนกับกลุ่มฟองน้ำที่ดูเหมือนจะเป็นก้อนโฟมใหญ่โตแต่พอบีบเข้าจริงๆก็ไม่มีแก่นสารมีแต่ความว่างเปล่าไอน์สไตน์เองก็ได้ข้อสรุปเดียวกันผ่านสมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองสมการนี้ไม่ได้บอกแค่ว่าระเบิดปรมาณูทำยังไงแต่มันบอกความลับของจักรวาลว่า mass is energy มวลคือพลังงานที่ควบแน่นสสารไม่ได้มีอยู่จริงในฐานะวัตถุถาวรมันเป็นเพียงพลังงานที่สั่นสะเทือนในความถี่ที่ต่ำลงจนจับตัวกันหนาแน่นให้เราสัมผัสได้เหมือนน้ำที่แข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งเราจับน้ำแข็งได้แต่มันก็เป็นเพียงชั่วคราวพอมันละลายมันก็กลับไปเป็นของเหลวและระเหยเป็นไอดังนั้นเมื่อไอน์สไตน์มองดูโลกและเมื่อพระพุทธเจ้ามองดูโลกท่านทั้งสองไม่ได้เห็นคนหรือสัตว์หรือสิ่งของแต่ท่านเห็นกระแสพลังงานที่ไหลเวียนเปลี่ยนรูปและว่างเปล่าจากตัวตนที่แท้จริงการยึดติดในร่างกายสังขารจึงเป็นเรื่องที่น่าขบขันในสายตาของผู้รู้เพราะเรากำลังหวงแหนความว่างเปล่าเรากำลังตกแต่งภาพโฮโลแกรมและเรากำลังยึดถือเอาคลื่นพลังงานชั่วคราวว่าเป็นตัวเราเมื่อวิทยาศาสตร์เริ่มเจาะลึกลงไปในโลกควอนตัมนักฟิสิกส์เริ่มปวดหัวเพราะยิ่งเจาะลึกวัตถุก็ยิ่งหายไปเหลือเพียงความน่าจะเป็นหรือ probability และความว่างหรือ void สิ่งนี้สั่นคลอนรากฐานความเชื่อแบบวัตถุนิยมจนพังทลายถ้าวัตถุไม่มีจริงแล้วอะไรล่ะที่มีจริงคำตอบอาจจะอยู่ที่จิตผู้เข้าไปรับรู้ความว่างนั้นหรือเปล่าในตอนหน้าเราจะเดินทางไปยังอีกมิติหนึ่งมิติที่มนุษย์เราตกเป็นทาสมันมาตลอดกาลนั่นคือเวลาคุณเคยคิดไหมครับว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วมันหายไปไหนและอนาคตที่ยังไม่มาถึงมันรอเราอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเวลาเองก็เป็นเพียงมายาภาพอีกฉากหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขังเราไว้ในวัฏสงสารเตรียมตัวถอดนาฬิกาของคุณวางไว้แล้วมาค้นพบความลับของอากาลิกะธรรมะที่ไม่ขึ้นกับการเวลาลองก้มลงดูนาฬิกาข้อมือของคุณสิครับเข็มวินาทีที่ขยับติ๊กติ๊กติ๊กมันเดินไปข้างหน้าอย่างเที่ยงตรงและสม่ำเสมอใช่ไหมครับเราทุกคนถูกสอนมาว่าเวลาคือค่าคงที่เป็นเหมือนแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลจากอดีตผ่านปัจจุบันไปสู่อนาคตด้วยความเร็วเท่าเดิมเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นขอทานข้างถนนหรือมหาเศรษฐีบนยอดตึกทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันนั่นคือสามัญสำนึกของเราครับแต่มันผิดถนัดในปี 1905 ชายหนุ่มพนักงานจดสิทธิบัตรไร้นามที่ชื่ออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์
ได้โยนระเบิดลูกใหญ่ใส่แนวคิดเรื่องเวลาของนิวตันจนแหลกละเอียดด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษหรือ Special Relativity เขาประกาศว่าเวลาไม่ใช่สิ่งสมบูรณ์แต่มันยืดและหดได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนนี่ไม่ใช่แค่นิยายไซไฟนะครับแต่มันคือความจริงที่พิสูจน์ได้ทุกวินาทีบนโทรศัพท์มือถือของคุณระบบ GPS ที่เราใช้นำทางกันอยู่ทุกวันนี้ทำงานได้แม่นยำก็เพราะวิศวกรต้องตั้งค่านาฬิกาบนดาวเทียมให้เดินช้ากว่านาฬิกาบนโลกนิดหน่อยเพราะดาวเทียมเคลื่อนที่เร็วมากและอยู่ห่างจากแรงโน้มถ่วงโลกถ้าไม่ปรับแก้นาฬิกาตามสมการของไอน์สไตน์ระบบ GPS จะเพี้ยนไปวันละหลายกิโลเมตรและคุณจะขับรถตกเหวแน่นอนไอน์สไตน์ค้นพบความลับที่น่าขนลุกว่ายิ่งคุณเคลื่อนที่เร็วเข้าใกล้แสงมากเท่าไหร่เวลาของคุณจะยิ่งเดินช้าลงเท่านั้นและถ้าคุณสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงได้เวลาจะหยุดนิ่งโดยสมบูรณ์สำหรับแสงไม่มีการเดินทางไม่มีเวลาจุดเริ่มต้นและจุดจบเกิดขึ้นพร้อมกันในชั่วพริบตาเดียวตอนนี้ผมอยากให้คุณลองวางทฤษฎีฟิสิกส์ลงแล้วหันมาเปิดพระไตรปิฎกดูบ้างคุณจะพบว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงธรรมชาติของเวลาในมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากพระองค์ไม่ได้สนใจเวลาทางกายภาพแต่ทรงชี้เป้าไปที่เวลาทางจิตหรือ psychological time ในทางอภิธรรมหน่วยของเวลาที่เล็กที่สุดไม่ใช่วินาทีแต่มันคือขณะจิตหรือ mind moment พระองค์ตรัสว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยนิดนักดำรงอยู่เพียงแค่ขณะจิตเดียวเท่านั้นฟังดูงงไหมครับลองคิดตามนะครับอดีตคืออะไรอดีตคือความทรงจำคือภาพที่สมองฉายซ้ำมันไม่มีอยู่จริงแล้วมันจบไปแล้วอนาคตคืออะไรอนาคตคือจินตนาการคือความคาดหวังหรือความกังวลที่สมองปรุงแต่งขึ้นมามันยังไม่มาถึงและอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้สิ่งเดียวที่มีอยู่จริงสิ่งเดียวที่คุณสัมผัสได้จริงๆคือปัจจุบันขณะหรือ the now วินาทีที่คุณกำลังได้ยินเสียงผมอยู่นี้นี่คือความจริงเพียงหนึ่งเดียวแต่ปัญหาก็คือจิตของมนุษย์เราไม่เคยยอมอยู่กับปัจจุบันเรามัวแต่ท่องเที่ยวไปในกาลเวลาเรามัวเศร้าเสียใจกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้และเราหวาดกลัวกับอนาคตที่มองไม่เห็นความทุกข์ทั้งหมดของมนุษย์เกิดจากการที่เราหลงเวลาเราสร้างคุกแห่งกาลเวลาขึ้นมาขังตัวเองไว้พระพุทธเจ้าจึงทรงมอบกุญแจดอกสำคัญในการแหกคุกนี้นั่นคือคำว่าอากาลิโกหรืออะคาลิคอลซึ่งเป็นคุณสมบัติของพระธรรมแปลว่าไม่ประกอบด้วยการหรือ timelessness สภาวะนิพพานไม่ใช่สถานที่ที่คนตายแล้วไปอยู่แต่มันคือสภาวะจิตที่หลุดพ้นจากเงื่อนไขของเวลาเมื่อจิตหยุดปรุงแต่งหยุดโหยหาอดีตหยุดกังวลอนาคตและตั้งมั่นอยู่อย่างสมบูรณ์ในปัจจุบันเวลาจะหยุดเดินนี่คือสภาวะเดียวกับที่ไอน์สไตน์เรียกว่า time dilation หรือการยืดของเวลาแต่แทนที่จะต้องนั่งยานอวกาศความเร็วแสงเราใช้วิธีเร่งความเร็วของสติ mindfulness ให้ทันกับความเกิดดับของอารมณ์เมื่อสติมีความเร็วเท่ากับความเกิดดับจิตจะเข้าสู่สภาวะตื่นรู้ที่เวลาไม่มีความหมายอีกต่อไปผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้จะรู้สึกว่า1 ชั่วโมงของการนั่งสมาธิผ่านไปเร็วเหมือน1 นาทีหรือในทางกลับกัน1 วินาทีแห่งความรู้แจ้งอาจยาวนานชั่วนิรันดรไอน์สไตน์เคยเขียนจดหมายถึงครอบครัวของเพื่อนสนิทที่เพิ่งเสียชีวิตไปว่าสำหรับพวกเรานักฟิสิกส์การแบ่งแยกระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคตมันเป็นเพียงภาพลวงตาที่แนบเนียนเสียเหลือเกินเขาพยายามจะบอกว่าในมิติของจักรวาลหรือบล็อกยูนิเวิร์สทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันและดำรงอยู่ตลอดไปคนที่ตายไปแล้วไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่เขาอยู่อีกพิกัดหนึ่งของการเวลาที่เรามองไม่เห็นนี่อาจจะเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของวัฏสงสารหรือเปล่าที่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่การเดินทางเป็นเส้นตรงแต่เป็นวงกลมที่หมุนวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าเราจะหาทางดีดตัวออกจากวงโคจรของการเวลานี้ได้เราได้เห็นแล้วว่าสสารคือความว่างเปล่าและเวลาคือภาพลวงตา
รากฐานของความเชื่อแบบโลกได้ถูกทุบทำลายลงไปแล้ว ตอนนี้พื้นที่ที่เรายืนอยู่เริ่มสั่นคลอน เรากำลังลอยคว้างอยู่กลางอวกาศแห่งความไม่รู้ แต่ไม่ต้องกลัวครับ เพราะในเฟสต่อไปของการเดินทาง เราจะเริ่มสร้างสะพาน The Scientific Bridge เราจะนำชิ้นส่วนของความจริงที่กระจัดกระจายนี้มาประกอบร่างใหม่ ด้วยสมการที่โด่งดังที่สุดในโลก E เท่ากับ mc ยกกำลังสองในตอนหน้าเราจะไปไขปริศนาว่า ถ้าสสารคือพลังงาน แล้วจิตของเราล่ะเป็นพลังงานด้วยหรือไม่ แล้วถ้าจิตเป็นพลังงาน ตามกฎฟิสิกส์แล้ว พลังงานไม่มีวันสูญหาย แล้วเมื่อร่างกายแตกดับ พลังงานจิตดวงนี้พุ่งทะยานไปที่ไหน เตรียมพบกับคำตอบที่จะเปลี่ยนมุมมองเรื่องความตายของคุณไปตลอดกาล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจกลางของพายุแห่งปัญญาครับ ตรงจุดนี้คือจุดที่เส้นขนานสองเส้นระหว่างฟิสิกส์และอภิปรัชญาได้พุ่งเข้าชนกันอย่างจัง และระเบิดออกเป็นความจริงชุดใหม่ที่สั่นสะเทือนรากฐานความเป็นมนุษย์ของเรา ในปี 1905 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้จรดปากกาเขียนสมการที่สั้นที่สุด เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ มันประกอบด้วยตัวอักษรเพียง3ตัว E M และ C E เท่ากับ mc ยกกำลังสองคนทั้งโลกรู้จักสมการนี้ในฐานะสูตรสร้างระเบิดปรมาณู สูตรที่ปลดปล่อยพลังงานทำลายล้างมหาศาล แต่จะมีสักกี่คนที่ตระหนักรู้ว่า แท้จริงแล้ว สมการนี้คือคำประกาศอิสรภาพของจิตวิญญาณ และเป็นเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ชิ้นแรกที่พิสูจน์คำสอนที่ลึกซึ้งที่สุดของพระพุทธเจ้า เรื่องสุญญตาหรือความว่าง เรามาถอดรหัสสมการนี้กันทีละตัวครับ แบบช้าๆและชัดเจน E คือ energy พลังงาน สิ่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ M คือ mass มวล สสาร ร่างกาย วัตถุ สิ่งที่จับต้องได้ และ C คือ speed of light ความเร็วแสง หรือค่าคงที่ของจักรวาล สิ่งที่ไอน์สไตน์บอกเราผ่านเครื่องหมายเท่ากับตรงกลางนั้น มันน่าขนลุกมากครับ เขาบอกว่า พลังงานและมวลไม่ใช่สิ่งที่แตกต่างกัน มันคือสิ่งเดียวกัน เพียงแต่อยู่คนละรูปแบบ อยู่คนละสถานะ มวลคือพลังงานที่เย็นลงและควบแน่น พลังงานคือมวลที่ถูกปลดปล่อยและสั่นสะเทือนด้วยความเร็วแสง ถ้าคุณสามารถเร่งความเร็วของก้อนหินให้เท่ากับแสงได้ ก้อนหินนั้นจะหายวับไปและกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ และในทางกลับกัน ถ้าคุณสามารถชะลอความเร็วของลำแสงลงได้ แสงนั้นก็จะควบแน่นกลายเป็นสสาร นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เดินไปจับมือกับปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร The Heart Sutra คัมภีร์หัวใจสำคัญของพุทธศาสนามหายาน ที่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรได้กล่าวไว้ว่า รูปคือความว่าง ความว่างคือรูป รูปไม่ใช่อื่นไกลไปจากความว่าง และความว่างก็ไม่ใช่อื่นไกลไปจากรูป คำว่ารูปในทางพุทธคือแมสในสมการของไอน์สไตน์ คำว่าความว่างในทางพุทธคือ energy ในสมการของไอน์สไตน์คุณเห็นภาพไหมครับ 2,500 ปีก่อน ไม่มีห้องแลบ ไม่มีเครื่องเร่งอนุภาค พระพุทธเจ้าทรงใช้ญาณทัศนะมองทะลุเข้าไปในความจริงนี้ได้อย่างไร ท่านตรัสว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน คำว่าอนัตตาไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลยแบบศูนย์เปล่า แต่มันแปลว่าไม่มีแก่นสารที่ถาวร ลองมองไปที่มือของคุณอีกครั้งครับ มองให้ลึกกว่าผิวหนัง ลึกกว่าเส้นเลือด ลึกกว่าเซลล์ ลงไปถึงระดับอะตอม อย่างที่เราคุยกันไปแล้ว
อิเล็กตรอนที่วิ่งวนรอบนิวเคลียสด้วยความเร็วสูงมันสร้างมายาภาพของความแข็งแกร่งขึ้นมาเหมือนใบพัดของพัดลมที่กำลังหมุนติ้วตาเรามองเห็นมันเป็นแผ่นวงกลมที่ทึบตันถ้าคุณเอานิ้วจิ้มนิ้วคุณจะเจ็บแต่ถามว่าแผ่นวงกลมนั้นมีอยู่จริงไหมไม่จริงครับมันคือใบพัดที่หมุนเร็วมากจนตาเราแยกไม่ออกร่างกายของเราก็เช่นกันเราคือกลุ่มก้อนของพลังงานที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่เหมาะสมจนเกิดเป็นภาพลวงตาที่เราเรียกว่าตัวฉันฟิสิกส์ควอนตัมยืนยันชัดเจนว่าอนุภาคพื้นฐานของจักรวาลไม่ใช่วัตถุทรงกลมเม็ดเล็กแต่มันคือสตริงหรือเส้นเชือกของพลังงานที่สั่นไหวไปมาถ้ามันสั่นด้วยความถี่หนึ่งมันจะกลายเป็นโปรตอนและถ้ามันสั่นด้วยความถี่อีกมันก็อาจจะกลายเป็นแสงทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ตั้งแต่เม็ดทรายไปจนถึงดวงดาวตั้งแต่ความคิดไปจนถึงก้อนหินล้วนเป็นบทเพลงของพลังงานที่กำลังบรรเลงอยู่ดังนั้นการที่เรายึดติดว่านี่คือร่างกายของฉันนี่คือหน้าตาของฉันและเราพยายามทำสัญญกรรมทาครีมหรือทำทุกอย่างเพื่อรักษาสภาพของฟองสบู่แห่งพลังงานนี้ไว้จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ทางฟิสิกส์เพราะธรรมชาติของพลังงานคือการไหลและการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลากฎข้อหนึ่งของอุณหพลศาสตร์กล่าวว่าพลังงานไม่สามารถถูกสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายให้สูญหายไปได้แต่สามารถเปลี่ยนรูปเท่านั้นนี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแรงที่สุดที่รองรับเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดถ้าตัวเราคือพลังงานและพลังงานไม่วันสูญหายเมื่อวันหนึ่งร่างกายนี้แตกดับเหมือนหลอดไฟที่ไส้ขาดกระแสไฟฟ้าที่เคยหล่อเลี้ยงหลอดไฟดวงนั้นหายไปไหนมันไม่ได้หายไปไหนครับมันแค่ย้ายที่หรือเปลี่ยนรูปแบบไปไอน์สไตน์ไม่ได้แค่มอบสูตรระเบิดนิวเคลียร์ให้เราแต่เขามอบความหวังให้เราด้วยความหวังว่าความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นการเปลี่ยนสถานะทางฟิสิกส์ครั้งใหญ่จากแมสกลับไปสู่ energy จากรูปกลับไปสู่ความว่างและถ้าเราฝึกจิตมาดีพอถ้าเราสามารถควบคุมความถี่ของพลังงานจิตสุดท้ายก่อนตายได้เราก็จะสามารถกำหนดทิศทางของพลังงานนั้นได้ว่าจะให้มันไปควบแน่นใหม่ในรูปแบบไหนแต่นี่ยังไม่ใช่จุดที่พีคที่สุดครับเพราะถ้าสสารกับพลังงานคือสิ่งเดียวกันและทุกสิ่งเชื่อมโยงกันด้วยสนามพลังงานควอนตัมนั่นหมายความว่าจิตของผู้สังเกตหรือ observer อาจจะมีอำนาจเหนือสสารได้ในตอนต่อไปเราจะก้าวเข้าสู่แดนสนธยาที่นักฟิสิกส์หลายคนไม่กล้าพูดถึงนั่นคือ the observer effect ปรากฏการณ์ที่พิสูจน์ว่าเพียงแค่คุณมองความจริงของจักรวาลก็เปลี่ยนไปจิตใจของคุณไม่ได้เป็นเพียงผู้เฝ้าดูโลกแต่คุณคือผู้สร้างโลกและนี่คือความลับของมโนปุพพันคมาธัมมาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่เตรียมเปิดตาที่3ของคุณให้กว้างแล้วตามผมมาครับในโลกที่ความคิดสามารถบิดงอความจริงได้หากคุณคิดว่าเรื่องสมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองในตอนที่แล้วคือจุดสูงสุดของความแปลกประหลาดแล้วผมขอเตือนให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆครับเพราะสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันในตอนนี้มันคือฝันร้ายของนักวัตถุนิยมแต่มันคือความตื่นรู้ของผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ห้องทดลองที่โด่งดังที่สุดลึกลับที่สุดและถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุดในวงการฟิสิกส์ควอนตัมนั่นคือการทดลองสลิดคู่หรือ The Double Slit Experiment การทดลองนี้ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ซับซ้อนอะไรมากครับมีแค่แผ่นกั้นที่มีช่องว่างเล็กๆ2 ช่องฉากรับภาพด้านหลังและปืนยิงอนุภาคลองจินตนาการว่าถ้าคุณยิงลูกแก้วหรือลูกปืนผ่านช่องว่าง2 ช่องนี้ไปยังผนังด้านหลังสิ่งที่คุณคาดหวังว่าจะเห็นก็คือรอยลูกปืน2 แถวบนผนัง
ตรงกับช่องที่คุณยิงผ่านมาถูกต้องไหมครับเพราะวัตถุต้องวิ่งเป็นเส้นตรงแต่ถ้าคุณเปลี่ยนจากลูกแก้วเป็นคลื่นน้ำคลื่นที่ลอดผ่านช่อง2 ช่องนั้นมันจะกระจายออกและแทรกสอดกันเหมือนเวลาคุณโยนหิน2 ก้อนลงน้ำคลื่นลูกหนึ่งจะไปเสริมหรือหักล้างกับคลื่นอีกลูกหนึ่งทำให้เกิดลวดลายบนผนังด้านหลังเป็นแถบหลายแถบเรียงกันเรียกว่า interference pattern ความพินาศของสามัญสำนึกมันเริ่มตรงนี้ครับเมื่อนักฟิสิกส์ลองยิงอิเล็กตรอนซึ่งเป็นอนุภาคของสสารเป็นองค์ประกอบของร่างกายเรานี่แหละครับยิงผ่านสลิดคู่ทีละตัวผลลัพธ์ที่ได้บนฉากรับภาพกลับไม่ใช่2 แถวเหมือนลูกแก้วแต่มันดันกลายเป็นลายแทรกสอดเหมือนคลื่นน้ำมันหมายความว่าอิเล็กตรอน1 ตัวสามารถแยกร่างตัวเองและวิ่งผ่านช่องซ้ายและช่องขวาพร้อมกันก่อนจะกลับมารวมร่างกันเองที่ฉากหลังนักฟิสิกส์งงเป็นไก่ตาแตกครับพวกเขาเลยตัดสินใจติดตั้งกล้องหรือเครื่องตรวจจับหรือดีเทคเตอร์ไว้ที่ปากช่องสลิดเพื่อจะไปแอบดูว่าอิเล็กตรอนมันวิ่งผ่านรูไหนกันแน่และวินาทีที่เครื่องตรวจจับถูกเปิดขึ้นปาฏิหาริย์หรืออาถรรพ์ก็เกิดขึ้นทันทีที่มีผู้สังเกตการณ์หรือมีดวงตาเข้าไปจับจ้องอิเล็กตรอนตัวนั้นเลิกทำตัวเป็นคลื่นทันทีมันกลับมาทำตัวเป็นอนุภาคปกติวิ่งผ่านรูใดรูหนึ่งแบบทื่อๆและภาพบนฉากหลังก็กลายเป็นแค่รอย2 แถวธรรมดาพอปิดกล้องมันกลับไปเป็นคลื่นพอเปิดกล้องมันกลับมาเป็นวัตถุคุณเข้าใจความหมายที่น่าขนลุกนี้ไหมครับอิเล็กตรอนรู้ตัวว่าถูกมองการทดลองนี้เขย่าวงการวิทยาศาสตร์จนสั่นสะเทือนมันนำไปสู่ข้อสรุปที่เรียกว่า the observer effect หรือปรากฏการณ์ผู้สังเกตซึ่งบอกว่าการกระทำเพียงแค่การรับรู้หรือการสังเกตมีอำนาจในการเปลี่ยนพฤติกรรมของสสารและเปลี่ยนความเป็นจริงของจักรวาลในภาษาของควอนตัมฟิสิกส์เราเรียกสิ่งนี้ว่าการยุบตัวของฟังก์ชันคลื่นหรือการ collapse of the wave function ก่อนที่จะมีใครเข้าไปมองสสารในจักรวาลดำรงอยู่ในสถานะ superposition คือเป็นไปได้ทุกอย่างพร้อมกันเป็นทั้งคลื่นและอนุภาคอยู่ทั้งที่นี่และที่นั่นเป็นคลื่นแห่งความเป็นไปได้หรือ wave of probability แต่ทันทีที่จิตของผู้สังเกตการเข้าไปปฏิสัมพันธ์คลื่นแห่งความเป็นไปได้อันไร้ขอบเขตนั้นจะยุบตัวลงทันทีกลายเป็นความจริงหนึ่งเดียวที่จับต้องได้นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบในศตวรรษที่ 20แต่ลองย้อนกลับไป 2,500 ปีเปิดพระธรรมบทบทที่ 1พระพุทธเจ้าตรัสประโยคแรกไว้ว่าอย่างไรครับมโนปุพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจนี่ไม่ใช่คำเปรียบเปรยทางวรรณคดีนะครับแต่มันคือกฎฟิสิกส์พระพุทธองค์ทรงค้นพบความลับนี้จากการสังเกตภายในจิตตนเองท่านค้นพบว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ไม่ได้ดำรงอยู่อย่างโดดเดี่ยวภายนอกแต่มันเกิดขึ้นที่อายตนะหรือผัสสะเมื่อตากระทบรูปและเกิดจักขุวิญญาณหรือการรู้อารมณ์ทางตาโลกทางสายตาจึงปรากฏถ้าไม่มีวิญญาณเข้าไปรับรู้รูปนั้นก็เป็นเพียงคลื่นพลังงานที่ไร้ความหมายโลกที่เราเห็นสีสันที่เรามองเสียงที่เราได้ยินไม่ใช่ความจริงสมบูรณ์แต่มันคือผลลัพธ์ของการยุบตัวของฟังก์ชันคลื่นที่จิตของเราเป็นผู้เลือกที่จะสังเกตคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคน2 คนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคนหนึ่งเห็นแต่นรกเห็นแต่ความเลวร้ายแต่อีกคนกลับเห็นสวรรค์เห็นแต่โอกาสวิทยาศาสตร์ตอบได้แล้วครับเพราะผู้สังเกตของทั้งสองมีการตั้งค่าหรือฟิลเตอร์ที่ต่างกันจิตของพวกเขาไปเหนี่ยวนำให้คลื่นควอนตัมยุบตัวลงในรูปแบบที่ต่างกันคนที่จิตเต็มไปด้วยโทสะก็จะไปกระตุ้นให้จักรวาลแสดงผลในรูปแบบของความขัดแย้งคนที่จิตเต็มไปด้วยเมตตาก็จะไปกระตุ้นให้จักรวาลแสดงผลในรูปแบบของความอ่อนโยนเราไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อของโชคชะตาหรือผู้ถูกกระทำจากโลกภายนอกแต่เราคือผู้ร่วมสร้างความเป็นจริงนี้ขึ้นมาในทุกๆเสี้ยววินาทีด้วยความคิดและความเชื่อของเราเอง
นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบเป็นข้อแรกในมรรคแปดเพราะถ้าผู้สังเกตมีมุมมองที่ผิดเพี้ยนไปภาพความจริงที่ปรากฏก็จะบิดเบี้ยวตามไปด้วยและถ้าเราฝึกสติจนเป็นผู้สังเกตที่บริสุทธิ์ได้จริงๆคือการสักแต่ว่าเห็นโดยไม่เอาตัวตนเข้าไปตัดสินเห็นโดยไม่ปรุงแต่งเราก็จะเริ่มเห็นกระบวนการทำงานของจักรวาลในแบบที่มันเป็นจริงๆคือเห็นการเกิดและการดับเห็นคลื่นที่ก่อตัวและยุบสลายโดยที่เราไม่ถูกดูดเข้าไปในละครฉากนั้นนี่คือวิทยาศาสตร์ของการหลุดพ้นแต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าจิตมีอำนาจเปลี่ยนสสารได้ขนาดนี้ถ้าความแน่นอนที่เคยเชื่อถือพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตาแล้วจะมีอะไรบ้างไหมในจักรวาลนี้ที่เที่ยงแท้เวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กนักฟิสิกส์รางวัลโนเบลอีกท่านหนึ่งได้ค้นพบหลักการที่ตอกย้ำความไม่แน่นอนนี้เข้าไปอีกด้วยทฤษฎีที่ชื่อว่า The Uncertainty Principle ในตอนหน้าเราจะไปดูกันว่าทำไมวิทยาศาสตร์ถึงยืนยันว่าเราไม่สามารถรู้อะไรได้อย่างแท้จริงและทำไมความไม่รู้ถึงเป็นประตูสู่ปัญญาความไม่เที่ยงหรืออนิจจังไม่ใช่แค่คำสอนปลงสังเวชในงานศพแต่มันคือกฎเหล็กของอานุภาคทุกตัวในร่างกายคุณเตรียมพบกับความจริงที่สั่นสะเทือนยิ่งกว่าเมื่อเราจะเจาะลึกเข้าไปในความไม่แน่นอนที่ขับเคลื่อนจักรวาลหากคุณคิดว่าโลกนี้มีความแน่นอน ถ้าคุณคิดว่าเก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่คือวัตถุที่นิ่งสนิท หรือถ้าคุณคิดว่าตัวคุณในวันนี้กับตัวคุณเมื่อวานคือคนคนเดียวกัน ผมขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เพราะคุณกำลังถูกหลอกโดยประสาทสัมผัสของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ ในปี 1927 เวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก นักฟิสิกส์หนุ่มชาวเยอรมันได้ค้นพบความจริงที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องนอนเอามือก่ายหน้าผาก เขาค้นพบกฎเหล็กของธรรมชาติที่เรียกว่า Heisenberg's Uncertainty Principle หรือหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก หลักการนี้ไม่ได้บอกว่าเครื่องมือวัดของเราไม่ดีพอนะครับ แต่มันบอกว่าธรรมชาติห้ามไม่ให้เรารู้ความจริงทั้งหมดพร้อมกัน สมการของไฮเซนเบิร์กบอกเราว่าเราไม่สามารถวัดความตำแหน่งและความเร็วของอนุภาคได้อย่างแม่นยำพร้อมๆกัน ถ้าคุณโฟกัสไปที่ตำแหน่งว่าอิเล็กตรอนอยู่ตรงไหนเป๊ะๆความเร็วของมันจะกลายเป็นเรื่องลึกลับที่คุณไม่มีวันรู้ แต่ถ้าคุณโฟกัสไปที่ความเร็วว่ามันกำลังพุ่งไปทางไหนตำแหน่งของมันก็จะเบลอหายไปจนระบุไม่ได้ มันเหมือนกับว่าจักรวาลนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแบบ HD หรือมีความคมชัดสูงอย่างที่เราคิด แต่ในระดับรากฐานที่สุดจักรวาลมีความเบลอหรือความพร่ามัวและมีความดิ้นรนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรที่อยู่นิ่งอย่างแท้จริงไม่มีอะไรที่มีค่าสมบูรณ์นี่คือจุดที่เสียงของไฮเซนเบิร์กประสานเข้ากับเสียงสวดมนต์ทำวัดเช้าที่เราคุ้นหูกันดีสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงคำว่าอนิจจังในทางพุทธศาสนาไม่ได้หมายความแค่ว่าเดี๋ยวก็เก่าเดี๋ยวก็พังแบบที่เราเข้าใจตื้นๆนะครับแต่มันหมายถึงสภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้หรือ state of flux พระพุทธเจ้าทรงมีญาณทัศนะที่ละเอียดอ่อนระดับควอนตัมท่านมองเห็นว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนหรือวัตถุแท้จริงแล้วคือกระแสหรือสตรีมของการเกิดดับที่ต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็วเสียจนตาของเรามองไม่ทันและหลงคิดว่ามันเป็นสิ่งเดิมที่ต่อเนื่องลองนึกถึงหลอดไฟนีออนในห้องของคุณสิครับคุณมองเห็นแสงสว่างที่นิ่งสนิทใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงทางฟิสิกส์กระแสไฟฟ้าสลับ AC ทำให้หลอดไฟนั้นดับและติดสลับกันไปมาด้วยความถี่50 ครั้งต่อวินาทีมันดับแล้วก็เกิดดับแล้วก็เกิดแต่เพราะมันเร็วมากสมองของคุณเลยลวงโลกด้วยการสร้างภาพต่อเนื่องขึ้นมาให้คุณรู้สึกว่าแสงนั้นนิ่งชีวิตของคุณก็เป็นแบบนั้นครับในทางอภิธรรมจิตและรูปของเรา
เกิดและดับสืบต่อกันด้วยความเร็วระดับล้านครั้งในการดีดนิ้วเพียงครั้งเดียวหรือที่เรียกว่าคณิกะหรือ momentariness ไม่มีตัวคุณที่แช่แข็งอยู่นิ่งๆตั้งแต่เกิดจนตายเซลล์ในร่างกายคุณตายและเกิดใหม่ตลอดเวลาความคิดของคุณเปลี่ยนไปทุกเสี้ยววินาทีลมหายใจเข้าก็ไม่ใช่ลมหายใจออกสิ่งที่คุณเรียกว่าฉันจึงไม่ใช่คำนามแต่มันคือคำกริยาคุณไม่ใช่สิ่งที่อยู่นิ่งแต่คุณคือกระบวนการที่กำลังไหลไปเรื่อยๆความทุกข์ของมนุษย์เกิดขึ้นตรงไหนรู้ไหมครับมันเกิดขึ้นตรงที่เราพยายามจะฝืนกฎฟิสิกส์ข้อนี้แหละครับเราพยายามจะสร้างความแน่นอนบนโลกที่มีพื้นฐานมาจากความไม่แน่นอนเราอยากให้ความรักยั่งยืนเราอยากให้ร่างกายไม่แก่เราอยากให้เงินทองไม่พร่องเราพยายามเอาสมอเรือไปปักลงในแม่น้ำที่เชี่ยวกราดแล้วหวังว่าเรือมันจะจอดนิ่งๆผลลัพธ์ก็คือเรือล่มสิครับหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กคือเครื่องเตือนสติชั้นดีทางวิทยาศาสตร์ที่บอกเราว่าเลิกยึดติดเถอะครับเพราะในระดับที่ลึกที่สุดของจักรวาลไม่มีอะไรที่คุณจะกำไว้ได้เลยยิ่งคุณพยายามระบุพิกัดหรือควบคุมชีวิตให้เป๊ะๆเท่าไหร่ผลลัพธ์หรือโมเมนตัมก็จะยิ่งคาดเดาไม่ได้และวุ่นวายมากขึ้นเหมือนคุณพยายามจับปลาไหลด้วยมือเปล่ายิ่งบีบแน่นมันก็ยิ่งลื่นไหลหนีแต่ถ้าเราเข้าใจอนิจจังและยอมรับความไม่แน่นอนในฐานะสัจธรรมเราจะเลิกพยายามควบคุมและเริ่มเรียนรู้ที่จะลื่นไหลไปกับกระแสของจักรวาลไอน์สไตน์เองในช่วงแรกก็รับไม่ได้กับความไม่แน่นอนนี้เขาถึงกับหลุดประโยคทองออกมาว่า God does not play dice หรือพระเจ้าไม่ทอยลูกเต๋าเขาเชื่อว่าจักรวาลต้องมีระเบียบที่แน่นอนซ่อนอยู่แต่สุดท้ายหลักฐานทางควอนตัมก็ชนะขาดลอยแม้แต่สตีเฟนฮอว์กิงยังต้องออกมาแก้ต่างให้ในภายหลังว่าพระเจ้าไม่เพียงแต่ทอยลูกเต๋าแต่พระองค์ยังโยนมันไปในที่ที่เรามองไม่เห็นอีกด้วยความไม่รู้ความไม่แน่นอนคือธรรมชาติที่แท้จริงแล้วถ้าโลกนี้มีความเป็นไปได้นับล้านรูปแบบซ่อนอยู่ในความไม่แน่นอนล่ะครับถ้าการตัดสินใจของคุณในเสี้ยววินาทีนี้ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกแขนงออกไปไม่รู้จบสิ่งนี้นำเราไปสู่ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่และน่าเหลือเชื่อที่สุดทฤษฎีหนึ่งของฟิสิกส์สมัยใหม่ทฤษฎีที่บอกว่าจักรวาลนี้อาจจะไม่ได้มีแค่ใบเดียวในศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าตรัสถึง10,000โลกธาตุและแสนโกฏจักรวาลตรัสถึงภพภูมิที่มีความละเอียดซ้อนทับกันอยู่ตั้งแต่นรกขุมลึกสุดไปจนถึงพรหมโลกที่เสวยสุขด้วยฌานนักวิทยาศาสตร์เคยหัวเราะเยาะเรื่องสวรรค์นรกว่ามันมองไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้แต่ตอนนี้ทฤษฎี String Theory และ M Theory กำลังบอกเราว่าจักรวาลของเราอาจจะมีมิติซ้อนทับกันอยู่ถึง10หรือ11มิติสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริงแต่อาจจะเป็นเพราะเราติดอยู่ในมิติที่3และไม่มีเครื่องรับสัญญาณที่ละเอียดพอในตอนหน้าเราจะเดินทางข้ามมิติไปสำรวจพหุจักรวาลหรือภพภูมิในทางวิทยาศาสตร์เราจะไปดูว่าผีเทวดาหรือสัตว์นรกอาจจะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในความถี่หรือมิติที่ต่างจากเราเท่านั้นเองหรือเปล่าแล้วถ้ามิติเหล่านั้นมีจริงประตูทางเข้าอยู่ที่ไหนคำตอบอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดหรืออาจจะซ่อนอยู่ในจิตของคุณเองก็ได้เตรียมเปิดประตูสู่มิติลี้ลับลองหลับตาลงสักครู่ครับแล้วจินตนาการว่าในห้องที่คุณนั่งอยู่ตอนนี้ไม่ได้มีแค่คุณไม่ได้มีแค่เฟอร์นิเจอร์และไม่ได้มีแค่อากาศแต่ในพื้นที่ว่างเดียวกันนี้มีคลื่นวิทยุจากสถานีเพลงป๊อปมีสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์ข้างบ้านมีคลื่นโทรศัพท์มือถือ 4G 5G วิ่งสวนกันไปมานับพันสายและอาจจะมีคลื่นรังสีคอสมิกจากห้วงอวกาศทะลุผ่านร่างกายคุณไปในวินาทีนี้คุณมองไม่เห็นพวกมันคุณไม่ได้ยินเสียงเพลงจากคลื่นวิทยุถ้าไม่เปิดคลื่นรับคุณไม่รู้สึกเจ็บเมื่อคลื่นโทรศัพท์วิ่งทะลุตัวแต่คุณปฏิเสธได้ไหมครับว่าพวกมันไม่มีอยู่จริงแน่นอนว่าปฏิเสธไม่ได้
เพราะถ้าคุณมีเครื่องมือที่เหมาะสม เช่น วิทยุหรือโทรศัพท์มือถือ คุณก็จะจูนหรือทูนเข้าหาคลื่นเหล่านั้น และแปลงมันออกมาเป็นภาพและเสียงได้ทันที นี่คืออุปมาที่ชัดเจนที่สุดของสิ่งที่เรียกว่า มิติที่ซ้อนทับ หรือ superimposed dimensions และภพภูมิ หรือ planes of existence ในทางฟิสิกส์สมัยใหม่ ทฤษฎีที่เป็นความหวังสูงสุดในการอธิบายทุกสรรพสิ่ง คือ string theory หรือทฤษฎีสตริง ซึ่งนักฟิสิกส์คณิตศาสตร์คำนวณออกมาแล้วพบว่า จักรวาลของเราเป็นไปไม่ได้ที่จะมีแค่ 3 มิติ กว้าง ยาว สูง บวกกับ 1 มิติเวลา สมการทางคณิตศาสตร์ของ string theory จะทำงานได้สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ จักรวาลนี้มีมิติซ้อนทับกันอยู่ถึง 10 หรือ 11 มิติ คำถามคือ มิติที่ 5 6 7 ไปจนถึง 11 มันหายไปไหน นักฟิสิกส์อธิบายว่า มิติเหล่านี้อาจจะขดตัวอยู่ในระดับที่เล็กมากๆ หรืออาจจะซ้อนทับอยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละ แต่อยู่ในความถี่หรือการสั่นสะเทือนที่ต่างออกไป จนเราไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยผัสสะหยาบๆของมนุษย์ คล้ายกับแผ่นฟิล์มใสหลายๆแผ่นที่วางซ้อนกัน แผ่นหนึ่งอาจจะเป็นโลกมนุษย์ อีกแผ่นเป็นโลกของวิญญาณ อีกแผ่นเป็นโลกของเทวดา ทั้งหมดวางทับกันอยู่บนโต๊ะตัวเดียวกัน อยู่ที่เดิม แต่ไม่ชนกัน เพราะอยู่คนละเลเยอร์ คราวนี้ลองวางตำราฟิสิกส์ลง แล้วกางแผนที่จักรวาลของพระพุทธเจ้าดูบ้างครับ ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงจำแนกภพภูมิของสัตว์โลกไว้อย่างละเอียดถึง 31 ภพภูมิ ตั้งแต่ภูมิที่หยาบที่สุด ต่ำที่สุดคือนรก ไล่ขึ้นมาเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ ขึ้นไปเป็นสวรรค์ 6 ชั้น รูปพรหม 16 ชั้น และอรูปพรหม 4 ชั้น คนสมัยก่อนอาจจะวาดภาพนรกไว้ใต้ดิน วาดสวรรค์ไว้บนเมฆ แต่ในมุมมองของ Science of Vibration ภพภูมิเหล่านี้ไม่ใช่สถานที่ทางภูมิศาสตร์ แต่มันคือสถานะของพลังงาน หรือย่านความถี่ นรกคือย่านความถี่ที่ต่ำ หนาทึบ ร้อนแรง และสั่นสะเทือนด้วยความเจ็บปวด สวรรค์คือย่านความถี่ที่สูง เบาบาง สว่างไสว และสั่นสะเทือนด้วยความสุข พรหมคือย่านความถี่ที่ละเอียดมหาศาล เป็นพลังงานแสงสว่างที่ไร้รูปทรง สิ่งที่น่าทึ่งคือ พระพุทธเจ้าตรัสถึงการเกิดแบบโอปปาติกะ คือการเกิดแบบผุดขึ้นทันที ไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ ไม่ต้องนอนในครรภ์ ในทางวิทยาศาสตร์ นี่คือคำอธิบายของการ phase shift หรือการเปลี่ยนระดับพลังงานแบบฉับพลันครับ เมื่อจิตดวงหนึ่งดับลงจากร่างมนุษย์ พลังงานจิต consciousness energy ที่สะสมมาจะมีค่าความถี่เฉพาะตัวตามแรงกรรมที่ทำไว้ ถ้าจิตดวงนั้นเต็มไปด้วยโทสะ ความถี่จะหนักและต่ำ มันจะถูกดูดหรือ attract ไปยังมิติที่มีความถี่ตรงกันทันที นั่นคือมิตินรก ถ้าจิตดวงนั้นเบาสบายด้วยกุศล ความถี่จะสูงและละเอียด มันก็จะดีดตัวเองเข้าไปจูนติดกับมิติสวรรค์ทันที ไม่ต้องรอเดินทาง ไม่ต้องมียมทูตมาลาก มันคือกฎฟิสิกส์ของการ resonance หรือการสั่นสะพ้องของคลื่น คลื่นแบบไหนก็จะไปจับคู่กับเครื่องรับแบบนั้น ดังนั้นสิ่งมีชีวิตในมิติอื่น ไม่ว่าจะเป็นเปรตหรือเทวดา พวกเขาไม่ได้อยู่ไกลสุดขอบจักรวาล พวกเขาอาจจะกำลังยืนซ้อนทับกับคุณอยู่ตรงนี้ ในห้องนี้ แต่ร่างกายของพวกเขาประกอบด้วยสสารมืด หรือพลังงานในรูปแบบที่แสงส่องไม่กระทบ และมือของเราสัมผัสไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยอมรับแล้วว่าสสารที่เรามองเห็นและจับต้องได้ หรือ baryonic matter มีอยู่แค่ 5% ของจักรวาลเท่านั้น
อีก 95% คือสสารมืดและพลังงานมืดที่เรารู้ว่ามีอยู่จริงแต่เรายังมองไม่เห็นเป็นไปได้ไหมครับว่า 95% ที่หายไปนั้นคือที่อยู่ของโอปปาติกะทั้งหลายใน 31 ภพภูมิไอน์สไตน์เคยกล่าวว่าสิ่งที่แยกอดีตปัจจุบันและอนาคตออกจากกันเป็นเพียงภาพลวงตาบางทีสิ่งที่แยกคนเป็นและคนตายแยกมนุษย์และผีก็อาจจะเป็นเพียงม่านแห่งความถี่บางๆกั้นอยู่เท่านั้นเองการฝึกสมาธิการเจริญสติในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันคือการจูนเครื่องรับของเราครับเมื่อจิตเป็นสมาธิคลื่นสมองจะเปลี่ยนจากเบต้าปกติลงสู่อัลฟาเทตาและแกมมาซึ่งเป็นการปรับความถี่ของจิตให้ละเอียดขึ้นทำให้บางคนสามารถรับสัญญาณจากมิติอื่นได้หรือที่เราเรียกว่าเห็นผีหรือหูทิพตาทิพมันไม่ใช่ไสยศาสตร์ครับแต่มันคือการจูนคลื่นวิทยุไปหาช่องสถานีที่คนทั่วไปจูนไม่ถึงเมื่อเราเข้าใจโครงสร้างของจักรวาลแบบมัลติเวิร์สนี้แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาคือแล้วคลื่นพลังงานเหล่านี้ส่งผลกระทบข้ามมิติหากันได้ไหมการที่เราทำบุญกรวดน้ำหรือแผ่เมตตาพลังงานจากใจเราส่งไปถึงคนที่ตายไปแล้วที่อยู่อีกมิติหนึ่งได้อย่างไรโดยไม่ต้องใช้ไปรษณีย์ไม่ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตคำตอบรอเราอยู่ในตอนหน้าครับกับทฤษฎีที่ไอน์สไตน์เคยขนานนามด้วยความหวาดหวั่นว่า Spooky Action at a Distance หรือแรงผีระยะไกลเราจะไปไขความลับของ Quantum Entanglement ว่าด้วยการสื่อสารที่เร็วกว่าแสงและเชื่อมโยงทุกดวงจิตในจักรวาลไว้ด้วยกันเตรียมตัวเชื่อมต่อสัญญาณครับมีเรื่องเล่าขานกันในวงการวิทยาศาสตร์ว่าสิ่งเดียวที่ทำให้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นอนไม่หลับและรู้สึกหวาดหวั่นจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตไม่ใช่ระเบิดปรมาณูและไม่ใช่ความตายแต่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติชนิดหนึ่งที่เขาตั้งฉายาให้มันด้วยความรังเกียจและขยาดกลัวว่า Spooky Action at a Distance หรือแปลเป็นไทยแบบได้อารมณ์ว่าแรงผีที่ระยะไกลไอน์สไตน์เชื่อมั่นมาตลอดว่าไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ที่เดินทางได้เร็วกว่าแสงแสงคือขีดจำกัดความเร็วสูงสุดของจักรวาล Speed Limit ข้อมูลทุกอย่างต้องใช้เวลาในการเดินทางถ้าดวงอาทิตย์ดับตอนนี้เราจะรู้ตัวในอีก 8 นาทีข้างหน้าเพราะแสงต้องใช้เวลาเดินทางมาหาเราแต่แล้วทฤษฎีควอนตัมกลับทำนายถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันบอกว่าถ้าเรามีอนุภาค2 ตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกันหรือเคยทำปฏิกิริยากันมาก่อนอนุภาคคู่นั้นจะเกิดสถานะที่เรียกว่าควอนตัมแอนแทงเกิลเมนต์หรือความพัวพันเชิงควอนตัมความน่าขนลุกมันอยู่ตรงนี้ครับเมื่ออนุภาคคู่นี้ถูกจับแยกออกจากกันตัวหนึ่งอยู่บนโลกอีกตัวหนึ่งถูกส่งไปที่ขอบจักรวาลอันไกลโพ้นห่างกันเป็นหมื่นล้านปีแสงทฤษฎีบอกว่าทันทีที่คุณทำการวัดค่าหรือไปรบกวนอนุภาคตัวที่อยู่บนโลกเช่นบังคับให้มันหมุนตามเข็มนาฬิกาอนุภาคคู่แฝดของมันที่อยู่ขอบจักรวาลจะรับรู้และหมุนทวนเข็มนาฬิกาตอบสนองทันทีในวินาทีเดียวกันไม่มีดีเลย์ไม่ต้องรอแสงเดินทางมันเกิดขึ้นทันที instantaneous ราวกับว่าระยะทางไม่มีความหมายและราวกับว่าอนุภาคทั้ง2 ตัวนี้ยังคงเป็นสิ่งเดียวกันแม้จะอยู่ห่างกันคนละฟากฟ้าก็ตามไอน์สไตน์รับไม่ได้ครับเขาบอกว่านี่มันไสยศาสตร์ชัดๆนี่มันเรื่องผีหลอกวิญญาณหลอนไม่ใช่วิทยาศาสตร์แต่คุณทราบไหมครับว่าในปี 2022 ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี้เองรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ได้ถูกมอบให้กับนักวิทยาศาสตร์3 ท่านที่ทำการทดลองพิสูจน์แล้วว่าไอน์สไตน์ผิดและแรงผีระยะไกลหรือควอนตัมแอนแทงเกิลเมนต์คือเรื่องจริงจักรวาลนี้เชื่อมโยงกันทั้งหมดโดยที่ระยะทางและการเวลาเป็นเพียงอุปสรรคทางกายภาพแ
แต่ไม่มีผลในระดับควอนตัมคราวนี้ลองถอดชุดกาวนักวิทย์ออกแล้วห่มจีวรของพระอภิธรรมดูบ้างครับสิ่งนี้อธิบายปาฏิหาริย์ที่ชาวพุทธสงสัยกันมาตลอด 2,500 ปีได้อย่างหมดจดคุณเคยสงสัยไหมครับว่าเจโตปริยญาณหรือการรู้วาระจิตคนอื่นเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมพระเกจิยาจารย์บางท่านถึงรู้ว่ามีใครกำลังนินทาท่านอยู่หรือรู้ว่าศิษย์กำลังเดือดร้อนทั้งที่อยู่ห่างกันคนละจังหวัดถ้าเรามองด้วยฟิสิกส์ยุคเก่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะเสียงเดินทางไม่ถึงคลื่นสมองเดินทางไม่ถึงแต่ถ้ามองด้วยควอนตัมแอนแทงเกิลแมนจิตของครูบาอาจารย์และจิตของศิษย์ที่มีความศรัทธาผูกพันกันก็เหมือนอนุภาคที่เคยปฏิสัมพันธ์กันจนเกิดความพัวพันหรือ entangled เมื่ออนุภาคดวงหนึ่งเกิดความทุกข์ร้อนหรือเปลี่ยนสถานะจิตอีกดวงที่เป็นคู่พัวพันก็จะรับรู้การเปลี่ยนแปลงนั้นได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์และไม่ต้องรอสัญญาณ 5G เพราะในระดับควอนตัมจิตทั้งสองดวงซ้อนทับกันอยู่แล้วและนี่คือกุญแจไขปริศนาเรื่องการอุทิศส่วนกุศลหรือการกรวดน้ำฝรั่งมักจะงงว่าคุณเทน้ำลงดินแล้วผีปู่ย่าตายายที่ตายไป10 ปีที่แล้วจะได้รับบุญได้ยังไงบุญมันเป็นพัสดุเหรอส่งทั้งไหน Curry หรือ DHL คำตอบคือไม่ใช่ครับการกรวดน้ำเป็นเพียงอุบายหรือ Ritual ในการสร้างสมาธิแต่กลไกการส่งบุญจริงๆคือเจตนาของผู้ให้ที่ส่งกระแสจิตพุ่งตรงไปยังผู้รับเมื่อคุณตั้งจิตอุทิศให้ใครจิตของคุณกำลังทำการ resonance หรือสั่นพ้องกับจิตของผู้รับผ่านเครือข่ายของความพัวพันของกรรมหรือ karmic entanglement ที่เคยทำร่วมกันมาก่อนเมื่อจิตดวงหนึ่งเกิดความทุกข์ร้อนหรือเปลี่ยนสถานะจิตอีกดวงที่เป็นคู่พัวพันก็จะรับรู้การเปลี่ยนแปลงนั้นได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์และไม่ต้องรอสัญญาณ 5G เพราะในระดับควอนตัมจิตทั้งสองดวงซ้อนทับกันอยู่แล้วและนี่คือกุญแจไขปริศนาเรื่องการระลึกชาติคุณเคยสงสัยไหมครับว่าคนบางคนถึงระลึกชาติได้ยังไงทำไมอัจฉริยะบางคนถึงเก่งมาตั้งแต่เกิดเหมือนโหลดข้อมูลเก่ามาใช้เตรียมพบกับทฤษฎีที่จะทำให้คุณต้องทบทวนว่าสมองของคุณคือโรงงานผลิตความคิดหรือเป็นเพียงเครื่องรับสัญญาณจากจักรวาลกันแน่ลองจินตนาการถึงวินาทีที่หัวใจหยุดเต้นครับเสียงเครื่องสัญญาณชีพในห้อง ICU ที่เคยดังเป็นจังหวะติดติดติดเปลี่ยนเป็นเสียงยาวต่อเนื่องที่บาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของญาติพี่น้องปี๊บแพทย์ก้มดูนาฬิกาและประกาศเวลาเสียชีวิตในวินาทีนั้นร่างกายของผู้ตายยังคงอยู่ครบถ้วนทุกประการครับแขนขาอยู่ครบหัวใจยังอุ่นเซลล์สมองส่วนใหญ่ยังไม่ทันตายอะตอมทุกตัวยังเรียงตัวอยู่ที่เดิมครับแต่ทำไมคนคนนั้นถึงไม่อยู่แล้วสิ่งที่ทำให้ก้อนเนื้อก้อนนี้เคยหัวเราะได้ร้องไห้ได้และมีความทรงจำมันหายวับไปไหนนี่คือคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติเฝ้าถามมาตลอด100,000 ปีความตายคือจุดจบของทุกสิ่งหรือเป็นเพียงประตูสู่อีกมิติหนึ่งถ้าเราตอบคำถามนี้ด้วยความเชื่อมันก็แล้วแต่ว่าคุณนับถือศาสนาอะไรแต่ถ้าเราตอบด้วยกฎฟิสิกส์ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลคำตอบที่ได้อาจจะทำให้คนกลัวตายต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอกหรือไม่ก็อาจจะทำให้คนชั่วต้องขนหัวลุกกฎข้อนั้นคือกฎการอนุรักษ์พลังงานหรือ The Law of Conservation of Energy กฎข้อที่ 1 ของอุณหพลศาสตร์ระบุไว้อย่างชัดเจนและเด็ดขาดว่าพลังงานในเอกภพไม่สามารถถูกสร้างขึ้นใหม่และไม่สามารถถูกทำลายให้สูญหายไปได้ทำได้เพียงแค่เปลี่ยนรูปหรือ transform หรือย้ายที่หรือ transfer เท่านั้นขอให้คุณฟังประโยคนี้ให้ดีนะครับไม่สามารถถูกทำลายได้ถ้าเรายอมรับสมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าจิตหรือสติสัมปชัญญะ consciousness คือพลังงานรูปแบบหนึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าเคมีชีวภาพที่วิ่งอยู่ในเครือข่ายเส้นประสาทสมองเป็นกลุ่มก้อนของข้อมูลข่าวสารหรือ information นั่นหมายความว่าตามกฎฟิสิกส์แล้วจิตวิญญาณของคุณไม่มีวันตายครับ
เป็นไปไม่ได้ที่มันจะสูญสลายกลายเป็นศูนย์เมื่อร่างกายนี้พังทลายลงเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ฮาร์ดดิสก์พังหรือหลอดไฟที่ไส้ขาดกระแสไฟฟ้าที่เคยหล่อเลี้ยงมันไม่ได้หายไปไหนมันเพียงแค่ถูกปลดปล่อยออกจากพันธนาการของสสารกลับคืนสู่สนามพลังงานสากลหรือย้ายไปจับกับฮาร์ดแวร์ตัวใหม่แต่นักวิทยาศาสตร์สายวัตถุนิยมมักจะแย้งว่าเดี๋ยวก่อนจิตไม่ใช่ไฟฟ้าที่ลอยไปลอยมาได้จิตคือผลผลิตของสมองเหมือนโรงงานผลิตควันถ้าโรงงานพังควันก็หยุดผลิตจบข่าวแนวคิดนี้ครอบงำวงการวิทยาศาสตร์มานานจนกระทั่งเราเริ่มพบเจอกับเคสที่เรียกว่า NDE หรือ Near Death Experience ประสบการณ์เฉียดตายที่ท้าทายทฤษฎีสมองสร้างจิตอย่างรุนแรงมีเคสหนึ่งที่โด่งดังระดับโลกครับเป็นกรณีของนักร้องสาวท่านหนึ่งที่เข้ารับการผ่าตัดสมองแพทย์จำเป็นต้องทำให้เธออยู่ในสภาวะตายทางการแพทย์คือ Clinical Death คือหัวใจหยุดเต้นเลือดถูกถ่ายออกจากร่างจนหมดและที่สำคัญที่สุดคลื่นสมองเป็นเส้นตรงคือไม่มีกิจกรรมทางไฟฟ้าใดๆในสมองเลยตามทฤษฎีวัตถุนิยมตอนนี้เธอต้องไม่มีตัวตนแล้วเธอต้องมืดมิดไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือหลังจากการผ่าตัดเสร็จสิ้นและเธอกลับฟื้นขึ้นมาเธอสามารถบรรยายเหตุการณ์ในห้องผ่าตัดได้ละเอียดทุกขั้นตอนเลยครับเธอบอกว่าเธอลอยออกมาจากร่างมองเห็นหมอใช้เลื่อยรูปร่างแปลกๆผ่ากะโหลกเธอและได้ยินบทสนทนาที่พยาบาลคุยกันซึ่งพยาบาลยืนยันว่าถูกต้องทุกคำพูดคำถามคือในเมื่อสมองหยุดทำงานไปแล้วคลื่นไฟฟ้าเป็นศูนย์แล้วใครเป็นคนจำใครเป็นคนเห็นและใครเป็นคนได้ยินคำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุดในทาง Quantum Consciousness ก็คือสมองไม่ใช่โรงงานผลิตจิตแต่สมองคือเครื่องรับสัญญาณหรือ receiver เหมือนวิทยุหรือทีวีจิตคือคลื่นสัญญาณที่มีอยู่แล้วในจักรวาลสมองทำหน้าที่จูนรับคลื่นนั้นมาแสดงผลเป็นบุคลิกภาพของคุณเมื่อวิทยุพังไม่ได้แปลว่ารายการเพลงนั้นหายไปจากโลกคลื่นยังคงส่งอยู่เพียงแต่ไม่มีเครื่องรับและเมื่อเครื่องรับเครื่องเก่าพังลงคลื่นสัญญาณที่มีรหัสเฉพาะตัวของคุณที่บรรจุความทรงจำนิสัยและแรงกรรมก็จะล่องลอยไปตามแรงดึงดูดเพื่อหาเครื่องรับใหม่ที่มีความถี่ตรงกันสิ่งนี้ตรงกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องจุติจิตและปฏิสนธิจิตพระองค์อธิบายกระบวนการตายและการเกิดใหม่ไว้ละเอียดเหมือนคู่มือวิศวกรครับท่านบอกว่าจิตดวงสุดท้ายก่อนตายหรือจุติจิตจะทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วดับลงแต่ในเสี้ยววินาทีเดียวกันนั้นพลังงานกรรมที่ถูกส่งต่อจะไปก่อให้เกิดจิตดวงใหม่ในภพใหม่ทันทีเหมือนเปลวเทียนเล่มแรกที่กำลังจะมอดดับแล้วเราเอาเทียนเล่มใหม่มาจ่อไฟจากเล่มเก่ากระโดดไปติดเล่มใหม่แล้วเล่มเก่าก็ดับไปถามว่าเปลวไฟในเทียนเล่มใหม่ใช่เปลวไฟเดียวกับเล่มเก่าไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับแต่มันก็ไม่ใช่อื่นมันคือสันตติหรือความสืบเนื่องของพลังงานแต่ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าจิตเป็นพลังงานและพลังงานต้องเคลื่อนที่ตามแรงส่งที่ว่ายนั้นคืออะไรในทางฟิสิกส์วัตถุจะเคลื่อนที่ตามแรงเวกเตอร์ลับในทางจิตวิญญาณจิตจะเคลื่อนที่ตามแรงกรรมที่เราสะสมมาตลอดชีวิตช่วงเวลาสุดท้ายก่อนตายคือช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดที่ชาวพุทธเรียกว่าอาสันนกรรมภาพการกระทำต่างๆความรู้สึกผิดชอบชั่วดีความโกรธแค้นหรือความยึดติดห่วงหาจะประดังประเดเข้ามาเหมือนไฟล์ข้อมูลที่ถูกบีบอัดถ้าจิตดวงสุดท้ายเศร้าหมองมืดมิดหนักอึ้นด้วยความถี่ต่ำตามกฎของฟิสิกส์มันจะร่วงหล่นลงสู่ภพภูมิที่ต่ำที่มีความหนาแน่นและความทุกข์เหมือนก้อนหินที่จมน้ำแต่ถ้าจิตดวงสุดท้ายผ่องใสเบาสบายปล่อยวางมีความถี่สูงมันก็จะลอยขึ้นสู่ภพภูมิที่ละเอียดและประณีตเหมือนน้ำมันที่ลอยเหนือน้ำนี่ไม่ใช่การตัดสินของยมบาลไม่ใช่การลงโทษของพระเจ้าแต่มันคือกลไกอัตโนมัติของธรรมชาติ Automatic Mechanism of Nature คุณเลือกที่ไปของคุณเองโดยทุกๆความคิดทุกๆการกระทำในขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่และนี่คือกฎที่ยุติธรรมที่สุดในจักรวาลไม่มีเส้นสายไม่มีสินบนมีแต่ Input และ Output แต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าจิตของเราย้ายร่างได้ถ้ารหัสข้อมูลของเราถูกส่งต่อไปยังฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ได้แล้วทำไมหนี้กรรมถึงตามเราไปได้ด้วย
ทำไมคนบางคนเกิดมาพิการทำไมคนบางคนเกิดมาบนกองเงินกองทองการกระทำในชาตินี้ถูกบันทึกและผูกติดไปกับรหัสพันธุกรรมทางจิตวิญญาณได้อย่างไรในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกเรื่อง Karmic Entanglement หรือการพัวพันแห่งกรรมเราจะไปดูว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริงในทางควอนตัมหรือไม่และสายใยที่มองไม่เห็นที่ผูกคุณไว้กับคนบางคนมันทำงานข้ามภพข้ามชาติได้อย่างไรเตรียมพบกับความจริงที่อาจทำให้คุณต้องระวังทุกความคิดของคุณเพราะทุกความคิดคือการเขียนโค้ดโปรแกรมให้กับชาติหน้าของคุณเอง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนที่เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกกลับทำให้เรารู้สึกถูกชะตาอย่างประหลาดเหมือนรู้จักกันมาแรมปีในขณะที่บางคนเพียงแค่เห็นหน้าแว็บแรกยังไม่ได้ทันพูดคุยเรากลับรู้สึกเหม็นขี้หน้าหวาดระแวงหรือเกลียดชังเข้าไส้ราวกับเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมาแต่ชาติปางก่อนคนโบราณเรียกสิ่งนี้ว่าบุพเพสันนิวาสหรือไม่ก็เจ้ากรรมนายเวรแต่ในห้องแลบฟิสิกส์สมัยใหม่เราเรียกสิ่งนี้ว่า Quantum Entanglement หรือความพัวพันเชิงควอนตัมในระดับจิตวิญญาณเรามาถอดรหัสคำว่ากรรมกันใหม่ครับลืมภาพยมบาลถือบัญชีหนังหมาหรือภาพกระทะทองแดงไปก่อนในทางวิทยาศาสตร์กรรมคาม่าแปลว่าการกระทำ action และกฎของกรรมก็คือกฎข้อที่ 3 ของนิวตันหรือ Newton's Third Law of Motion ที่ระบุว่า action equals reaction แรงกิริยาย่อมเท่ากับแรงปฏิกิริยาเสมอและมีทิศทางตรงกันข้ามเมื่อคุณขว้างลูกบอลอัดกำแพงด้วยแรงเท่าไหร่ลูกบอลก็จะเด้งกลับมาหาคุณด้วยแรงเท่านั้นไม่มีขาดไม่มีเกินแต่ความซับซ้อนของกฎแห่งกรรมที่ทำให้มันดูเหมือนเรื่องลึกลับก็เพราะว่ากำแพงในจักรวาลนี้ไม่ได้สะท้อนลูกบอลกลับมาในทันทีเสมอไปครับบางครั้งแรงสะท้อนนั้นเดินทางผ่านอุโมงค์เวลาเดินทางข้ามภพข้ามชาติรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยเหวี่ยงกลับมาฟาดใส่เราในวันที่เราจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าเราเป็นคนขว้างมันออกไปตรงนี้แหละครับที่ทฤษฎีควอนตัมเข้ามาอธิบายกลไกการทำงานของมันเมื่อคนสองคนมีปฏิสัมพันธ์กันด้วยอารมณ์ที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็นความรักสุดซึ้งหรือความแค้นสุดขีดคลื่นพลังงานจิตของทั้งสองคนจะเกิดการ entangle หรือพัวพันกันสถานะทางควอนตัมของทั้งคู่จะถูกผูกติดเป็นสมการเดียวกันคุณลองจินตนาการถึงเชือกที่มองไม่เห็นที่ผูกขาคนสองคนไว้ด้วยกันไม่ว่าฝ่ายหนึ่งจะหนีไปไกลแค่ไหนหนีไปเกิดใหม่กี่ภพกี่ชาติเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนเพศแต่เชือกเส้นนี้ซึ่งถักทอด้วยคลื่นความถี่ของอานุภาคจะยังคงดึงดูดให้ทั้งคู่ต้องโคจรกลับมาเจอกันเสมอเพื่อเคลียร์พลังงานที่ยังค้างคาอยู่ให้จบนี่คือคำอธิบายวิทยาศาสตร์ของคำว่าคู่เวรคู่กรรมมีกรณีศึกษาทางจิตเวชศาสตร์จำนวนมากที่ผู้ป่วยระลึกชาติได้และพบว่าศัตรูในชาตินี้คือคนที่เขาเคยฆ่าหรือถูกฆ่าในชาติก่อนทำไมพวกเขาต้องกลับมาเจอกันไม่ใช่เพราะพระเจ้าลงโทษแต่เพราะกฎทรงพลังงานต้องทำงานพลังงานความโกรธแค้น anger energy เป็นพลังงานที่มีความหนาแน่นสูงและเกาะติดแน่น sticky เมื่อคุณโกรธใครและคุณสาปแช่งเขาขอจองเวรทุกชาติไปคุณกำลังทำการล็อกเป้ายิงแสงเลเซอร์ระบุตำแหน่งจิตวิญญาณของเขาไว้และผูกจิตของคุณติดกับเขาด้วยโซ่ตรวนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลตราบใดที่พลังงานก้อนนี้ยังไม่ถูกปลดปล่อยหรือ release หรือทำให้เป็นกลาง neutralize คุณและเขาจะถูกแรงดึงดูดทางควอนตัมลากให้มาเจอกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนแม่เหล็กขั้วต่างที่วิ่งเข้าหากันในชาตินี้เขาอาจจะเกิดมาเป็นลูกน้องที่โกงเงินคุณเป็นเจ้านายที่กดขี่คุณหรือเป็นคนรักที่นอกใจคุณเพื่อให้คุณได้รับผลของแรงสะท้อนที่คุณเคยส่งออกไปและความน่ากลัวก็คือ
ถ้าคุณไม่เข้าใจกลไกนี้ และคุณตอบโต้กลับไปด้วยความแค้นครั้งใหม่ คุณกำลังมัดปมเชือกให้แน่นขึ้นไปอีก คุณกำลังเพิ่มประจุลบเข้าไปในระบบทำให้วงจรนี้หมุนวนต่อไปไม่รู้จบ เป็นวัฏจักรแห่งการแก้แค้นที่ข้ามภพข้ามชาติ แล้วทางออกคืออะไร นักฟิสิกส์ควอนตัมบอกว่า วิธีเดียวที่จะทำลายสถานะ entanglement ได้ คือการ collapse the wave function หรือทำให้คลื่นยุบตัวด้วยการเปลี่ยนสถานะของผู้สังเกต ในทางพุทธศาสนา สิ่งนี้เรียกว่าอโหสิกรรม การอโหสิกรรมไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่น ไม่ใช่การยอมแพ้ และไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้อง แต่มันคือการตัดเชือกที่ฝั่งของคุณ เมื่อคุณให้อภัยอย่างแท้จริงจากก้นบึ้งของหัวใจ คุณกำลังเปลี่ยนความถี่ของจิตคุณจากความโกรธ ต่ำ ร้อน ไปเป็นความว่างและเมตตา สูง เย็น เมื่อความถี่เปลี่ยน สถานะ entanglement จะหลุดออกทันที คุณจะไม่ดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาในวงโคจรชีวิตอีก กรรมที่เคยผูกพันจะกลายเป็นโมฆะในส่วนของความผูกพัน แม้ผลทางกายภาพอาจจะยังต้องรับอยู่ แต่ใจไม่ผูกติดแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยะที่มองเห็นกลไกนี้อย่างทะลุปรุโปรง ท่านจึงตรัสว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี่ไม่ใช่คำสอนโลกสวย แต่มันคือวิธีเดียวทางเทคนิคที่จะหยุดปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์แห่งกรรมนี้ได้ ถ้าคุณไม่หยุด จักรวาลต้องไม่หยุด เพราะจักรวาลไม่มีหน้าที่ตัดสินถูกผิด จักรวาลมีหน้าที่แค่สะท้อนพลังงาน แต่คำถามที่น่าสงสัยต่อไปก็คือ แล้วจักรวาลเก็บข้อมูลบัญชีหนังหมาพวกนี้ไว้ที่ไหน ถ้าสมองเน่าเปื่อยไปแล้ว ข้อมูลว่าใครติดหนี้กรรมใคร ใครเคยฆ่าใคร มันถูกแบ็กอัพไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ตรงไหนของเอกภพ ทำไมคนบางคนถึงสามารถดึงข้อมูลจากอดีตชาติมาดูได้เป็นฉากๆ ราวกับเปิดไฟล์วิดีโอจาก YouTube หรือว่าจักรวาลนี้จะมีห้องสมุดแห่งความทรงจำที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่มีชื่อเรียกในตำนานลึกลับว่า Akashic Records หรือบันทึกแห่งฟากฟ้า ในตอนหน้าเราจะเดินทางไปค้นหาฮาร์ดดิสก์ของพระเจ้า เราจะไปดูทฤษฎีฟิสิกส์ที่เสนอว่าข้อมูลหรือ information คือรากฐานที่แท้จริงของจักรวาลยิ่งกว่าสสารและพลังงาน และเราทุกคนกำลังเชื่อมต่ออยู่กับฐานข้อมูลกลางนี้ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว เตรียมพบกับความลับที่จะไขปริศนาเรื่องการระลึกชาติและพยากรณ์ศาสตร์ คุณเคยได้ยินข่าวเด็กระลึกชาติที่น่าขนลุกที่สุดคดีหนึ่งไหมครับ เด็กชายชาวอเมริกันคนหนึ่งอายุเพียง3 ขวบจู่ๆก็ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวเขาตะโกนว่าเครื่องบินไฟไหม้เครื่องบินไฟไหม้ผู้ชายตัวเล็กหนีออกมาไม่ได้พ่อแม่คิดว่าเป็นฝันร้ายธรรมดาแต่เด็กคนนี้เริ่มให้รายละเอียดที่น่าตกใจมากขึ้นเรื่อยๆเขาบอกว่าเขาชื่อเจมส์เขาเคยเป็นนักบินเครื่องบินรบในสงครามโลกครั้งที่2เขาถูกยิงตกโดยทหารญี่ปุ่นและเครื่องบินของเขาบินขึ้นจากเรือรบที่ชื่อว่านาโทมาพ่อแม่ของเด็กซึ่งเป็นชาวคริสต์ที่ไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดตัดสินใจสืบค้นข้อมูลเพื่อพิสูจน์ความจริงและสิ่งที่พวกเขาพบทำให้ต้องยืนตัวแข็งทื่อครับมีเรือรบชื่อว่า USS Natoma Bay อยู่จริงมีนักบินชื่อว่าเจมส์ฮัสตันจูเนียร์อยู่จริงและเขาถูกยิงตกในวันที่3 มีนาคม 1945 ที่อ่าวชิชิจิมะตรงตามที่เด็ก3 ขวบบอกทุกประการคำถามที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องกุมขมับคือเด็กคนนี้ไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนเขาไม่เคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้านเขาไม่มีใครพูดเรื่องสงครามถ้าสมองของเด็กคือแผ่นผ้าใบสีขาวที่รอการเรียนรู้ข้อมูลความทรงจำของผู้ชายที่ตายไปแล้วเมื่อ50 ปีก่อนมาประทับอยู่ในสมองของเด็กคนนี้ได้อย่างไรคำตอบอาจจะสั่นคลอนความเป็นจริงที่เรายึดถือครับเพราะมันชี้ไปที่ข้อสรุปว่าสมองไม่ใช่ที่เก็บความทรงจำ
นักประสาทวิทยาหรือ neuroscientist พยายามผ่าสมองหาไฟล์ความทรงจำมานานหลายทศวรรษ แต่พวกเขากลับไม่เคยพบว่าความทรงจำถูกเก็บไว้ที่เซลล์สมองตัวไหน พวกเขาพบเพียงกระบวนการทำงานของไฟฟ้าเคมี ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมครับว่า สมองของเราทำหน้าที่เป็นเพียงโมเด็มหรือเสาอากาศ ส่วนข้อมูลทั้งหมด ไฟล์ความทรงจำทุกวินาทีในชีวิตของเรา ถูกจัดเก็บไว้อยู่ในระบบ Cloud Storage ของจักรวาล ในทางปรัชญาโบราณและรหัสยนต์ลัทธิ เรียกสิ่งนี้ว่า Akashic Records หรือบันทึกแห่งอากาศธาตุ อากาชาเป็นภาษาสันสกฤต แปลว่าท้องฟ้าหรืออวกาศ พวกเขาเชื่อว่าจักรวาลนี้มีสนามพลังงานชนิดหนึ่งที่ละเอียดอ่อนและแทรกซึมอยู่ทุกอนูทำหน้าที่เหมือนฮาร์ดดิสก์ขนาดยักษ์ที่บันทึกทุกสรรพสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ทุกคำพูดที่คุณเคยเอ่ย ทุกความคิดที่คุณเคยคิด ทุกความรู้สึกที่คุณเคยซ่อนไว้ แม้แต่การขยับปีกของผีเสื้อเมื่อล้านปีก่อน ข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกแบ็กอัพไว้ใน Akashic Records อย่างถาวร ไม่มีวันสูญหาย ฟังดูเป็นนิยายแฟนตาซีใช่ไหมครับ แต่ในทางฟิสิกส์ทฤษฎี เรามีแนวคิดเรื่อง Information Conservation หรือกฎการอนุรักษ์ข้อมูล สตีเฟน ฮอว์กิงและลีโอนาร์ด ซัสคินเคยโต้เถียงกันอย่างดุเดือดเรื่องหลุมดำว่าเมื่อวัตถุตกลงไปในหลุมดำแล้ว ข้อมูลของวัตถุนั้นหายไปหรือไม่ ผลลัพธ์สุดท้ายที่วงการฟิสิกส์ยอมรับในปัจจุบันคือ ข้อมูลไม่เคยสูญหาย Information is never lost แม้คุณจะเผาหนังสือเล่มหนึ่งจนกลายเป็นขี้เถ้าในทางทฤษฎีควอนตัมข้อมูลทุกตัวอักษรในหนังสือเล่มนั้นยังคงถูกเก็บไว้ในรูปแบบของการเรียงตัวของอะตอมคาร์บอนและรังสีความร้อนที่แผ่ออกมา ถ้าเรามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ฉลาดพอ เราจะสามารถกู้ข้อมูลหนังสือเล่มนั้นกลับมาได้จากขี้เถ้า นี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนแนวคิดเรื่องจิตไร้สำนึกแห่งจักรวาล และเมื่อเราหันกลับมามองในทางพุทธศาสนา นิกายโยกาจารย์หรือจิตเพียงหนึ่งเดียว ได้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างลึกซึ้ง ผ่านคำว่าอาลัยวิญญาณหรือ storehouse consciousness พระพุทธศาสนาอธิบายว่า จิตของเรามีหลายระดับชั้น จิตที่เราใช้คิดใช้จำในชีวิตประจำวันเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่ลึกลงไปคืออาลัยวิญญาณซึ่งทำหน้าที่เหมือนโกดังเก็บเมล็ดพันธุ์หรือบีจะทุกครั้งที่คุณทำกรรมไม่ว่าจะดีหรือชั่วไม่ว่าจะเปิดเผยหรือลับหลังคุณกำลังหว่านเมล็ดพืชลงไปในโกดังแห่งนี้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้คือรหัสข้อมูลหรือ Data Code ที่ถูกเข้ารหัสไว้เมื่อคุณตายร่างกายสลายไปสมองเน่าเปื่อยแต่อาลัยวิญญาณนี้ไม่ได้ตายไปด้วยมันคือฮาร์ดดิสก์พกพาที่ถอดจิตออกไปพร้อมกับพลังงานสุดท้ายและเมื่อมันไปเสียบหรือปลั๊กอินเข้ากับร่างใหม่ในครรภ์มารดาข้อมูลทั้งหมดที่ถูกบันทึกไว้ก็จะเริ่มดาวน์โหลดลงสู่สมองก้อนใหม่เด็กบางคนที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงหรือจิตยังยึดติดกับชาติก่อนมากจึงสามารถเข้าถึงข้อมูลในคลาวด์นี้ได้ทำให้เขาระลึกชาติได้พูดภาษาโบราณได้หรือมีความสามารถพิเศษติดตัวมาแต่เกิดโมซาร์ทแต่งเพลงระดับโลกได้ตั้งแต่อายุ5 ขวบเขาเรียนรู้ทฤษฎีดนตรีซับซ้อนขนาดนั้นได้ทันทีเลยหรือเขากำลังดึงไฟล์งานเก่าที่เขาเคยทำไว้ในชาติที่แล้วลงมาเล่นซ้ำความน่ากลัวของทฤษฎีนี้คือความลับไม่มีในโลกครับคุณอาจจะโกหกคนทั้งโลกได้คุณอาจจะซ่อนศพซ่อนหลักฐานซ่อนความผิดของคุณไว้ในที่ที่ลึกที่สุดแต่คุณไม่สามารถลบไฟล์ออกจาก Akashic Records หรืออาลัยวิญญาณได้ทุกร่องรอยการกระทำของคุณถูกประทับตราไว้ในโครงสร้างของจักรวาลหรือ Fabric of Space-Time และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเมล็ดพันธุ์ข้อมูลเหล่านี้จะงอกออกมาเป็นผลกรรมให้คุณต้องชดใช้ไม่มีใครหนีพ้นเพราะกล้องวงจรปิดของจักรวาลจับตาดูคุณอยู่ทุกระดับควอนตัม
และบันทึกข้อมูลระดับ HD ลงในจิตวิญญาณของคุณเอง เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะเริ่มเห็นว่าตัวตนของเราไม่ใช่ร่างกายเนื้อหนัง แต่เราคือกลุ่นก้อนข้อมูลหรือ Cluster of Information ที่เดินทางท่องเที่ยวไปในการเวลา แต่ถ้าตัวเราคือข้อมูล คือความทรงจำ คือการปรุงแต่ง แล้วส่วนไหนกันแน่ที่เป็นตัวเราจริงๆ หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวกูของกู หรืออีโก้นั้น จะเป็นเพียงโปรแกรมหลอกลวง หรือมัลแวร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราหลงทาง ในตอนหน้า เราจะใช้วิทยาศาสตร์ทางสมอง หรือ Neuroscience มาชำแหละความรู้สึกเป็นตัวตน เราจะไปดูผลสแกนสมองที่พิสูจน์ว่า ตัวตนหรือ The Self ไม่มีตำแหน่งที่อยู่จริงในสมอง มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากการทำงานประสานกันของระบบประสาท เตรียมพบกับความจริงที่เจ็บปวดแต่ปลดปล่อย ว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า ขันธ์ห้าเป็นของหนัก และการแบกตัวกูไว้ คือภาระที่หนักที่สุดในจักรวาล ลองใช้นิ้วชี้ของคุณ จิ้มไปที่ตำแหน่งของตัวคุณสิครับ คนส่วนใหญ่จะชี้ไปที่หน้าอก หรือไม่ก็ชี้ไปที่หัว แต่ถ้าผมถามว่า ถ้าผมตัดแขนคุณออกไปข้างหนึ่ง ตัวคุณหายไปไหมคำตอบคือไม่ คุณยังรู้สึกเป็นคุณอยู่ ถ้าผมผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจคุณ เอาหัวใจเทียมใส่เข้าไป ตัวคุณหายไปไหมก็ไม่ ถ้าผมเปลี่ยนไต เปลี่ยนตับ เปลี่ยนดวงตา เปลี่ยนผิวหนัง คุณก็ยังยืนยันว่า ฉันก็ยังเป็นฉัน แล้วตกลงว่าตัวฉัน the self มันซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ ในศตวรรษที่ 17 เรเน่ เดสการ์ด นักปรัชญาชื่อดัง เคยประกาศก้องว่า cogito ergo sum ฉันคิด ดังนั้นจึงมีฉัน เขาเชื่อว่ามีดวงวิญญาณ หรือคนขับรถตัวจิ๋ว homunculus นั่งบัญชาการอยู่ในต่อมไพเนียลกลางสมอง คอยควบคุมร่างกายเหมือนขับหุ่นยนต์ แต่วันนี้วิทยาศาสตร์ทางสมองที่ก้าวหน้าที่สุด ได้ใช้เครื่อง fMRI สแกนดูการทำงานของสมองมนุษย์แบบเรียลไทม์เพื่อตามหาไอ้ตัวคนขับรถที่ว่านี้ และผลลัพธ์ที่ได้มันช่างว่างเปล่าและน่าสะพรึงกลัวครับ เพราะนักวิทยาศาสตร์หาไม่เจอครับ ในสมองก้อนยักษ์ที่มีเซลล์ประสาทกว่าแสนล้านตัว ไม่มีศูนย์บัญชาการกลาง ไม่มีจุดไหนที่เป็นที่อยู่ของตัวกู ไม่มี CEO ไม่มีประธานบริษัท แต่มีแต่พนักงานระดับปฏิบัติการที่ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวคุยกันไปมา สิ่งที่เราเรียกว่าตัวฉัน แท้จริงแล้วเป็นเพียงเรื่องเล่าหรือ narrative ที่สมองสร้างขึ้นมาหลอกๆ ผ่านการทำงานของเครือข่ายประสาทที่ชื่อว่า Default Mode Network หรือ DMN เครือข่ายนี้จะทำงานหนักมากเมื่อเราเหม่อลอย เมื่อเราคิดถึงอดีตของฉัน อนาคตของฉัน สิ่งที่ฉันชอบ สิ่งที่ฉันเกลียด มันทำหน้าที่ถักทอข้อมูลความทรงจำอันกระจัดกระจาย ให้กลายเป็นหนังเรื่องยาวที่มีตัวเอกชื่อว่าฉัน แต่ทันทีที่คุณเข้าสู่สมาธิขั้นลึก หรือตกอยู่ในสภาวะ flow state หรือแม้แต่ในกลุ่มคนที่ใช้สารไซโลไซบินในการทดลอง ผลสแกนสมองพบว่า เครือข่าย Default Mode Network นี้จะดับวูบลง และวินาทีนั้นเอง ผู้ทดลองจะรายงานตรงกันว่า ตัวตนของเขาหายไป เขารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เส้นแบ่งระหว่างฉันกับเก้าอี้ ระหว่างฉันกับอากาศ มันละลายหายไป เหลือเพียงการรับรู้หรือ awareness ที่บริสุทธิ์ แต่ไม่มีผู้รับรู้ no knower only knowing นี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันคำสอนที่ยากที่สุดของพระพุทธเจ้า เรื่องอนัตตา หรือ non-self พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบมนุษย์เหมือนกับรถม้า ถอดล้อออกมาก็ไม่ใช่รถ ถอดหลังคาออกมาก็ไม่ใช่รถ ถอดเพลา ถอดบังเหียน วางกองเอาไว้ ถามว่ารถอยู่ที่ไหน รถเป็นเพียงสมมุติบัญญัติ หรือ convention ที่เราเรียกส่วนประกอบที่มาประชุมรวมกัน แต่ไม่มีตัวรถที่แท้จริงซ่อนอยู่ มนุษย์เราก็ประกอบขึ้นจากขันธ์ห้าคือ รูป
คือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึก สัญญาคือความจำ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง และวิญญาณคือการรับรู้ เราหลงผิดคิดว่าวิญญาณคือตัวเรา คิดว่าความคิดคือตัวเรา แต่จริงๆ แล้ว ขันธ์ห้าทำงานของมันเองตามเหตุปัจจัย เหมือนฟันเฟืองเครื่องจักรที่หมุนขบกัน โดยไม่ต้องมีคนขับ ความทุกข์ระทมทั้งมวลของมนุษย์เกิดขึ้นจากจุดนี้จุดเดียวครับ คือการที่เราไปยึดเอาสิ่งที่ไม่ใช่เรามาตู่ว่าเป็นเรา หรือที่ทางพุทธเรียกว่า สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ามีตัวตน การทดลองที่น่าขนลุกอีกอันหนึ่งคือ Rubber Hand Illusion หรือภาพลวงตามือยาง นักวิทยาศาสตร์ให้ผู้ทดลองเอามือซ่อนไว้ใต้โต๊ะ แล้วเอามือยางปลอมมาวางไว้ข้างบนให้เห็น จากนั้นใช้แปรงทาสีลูบที่มือจริงและมือปลอมพร้อมกันในจังหวะเดียวกัน เพียงแค่ไม่ถึง1 นาที สมองของผู้ทดลองจะเกิดความสับสน และเริ่มเคลมว่ามือยางนั้นคือมือของตัวเอง เมื่อนักวิทยาศาสตร์เอาค้อนทุบมือยาง ผู้ทดลองจะสะดุ้งโหยงและร้องเจ็บด้วยความตกใจ ทั้งที่มือจริงไม่ได้รับอันตรายเลย เห็นไหมครับว่าตัวตนของเรามันเปราะบางและหลอกง่ายแค่ไหน สมองเราพร้อมจะยึดทุกอย่างที่รู้สึกว่าควบคุมได้ว่าเป็นของกู ในชีวิตจริงเราไม่ได้ยึดแค่มือยางครับ เรายึดบ้าน ยึดรถ ยึดลูกเมีย ยึดชื่อเสียง ยึดความคิดว่าเป็นตัวกูของกู พอสิ่งเหล่านี้กระทบกระเทือนเหมือนค้อนทุบมือยาง จิตเราก็เจ็บปวดเจียนตาย ทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงวัตถุภายนอก หรือเป็นเพียงสภาวะชั่วคราว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภาระที่หนักที่สุดในโลกไม่ใช่ภูเขา แต่คือการแบกขันธ์ห้า เราแบกตัวกูที่หนักอึ้งเดินไปไหนมาไหนตลอดชีวิต ใครด่าตัวกูเจ็บ ใครชมตัวกูฟู ใครแย่งของกูโกรธ เราสร้างกำแพงล้อมรอบป้อมปราการที่ชื่อว่าอีโก้ และใช้พลังงานชีวิตทั้งหมดไปกับการปกป้องป้อมปราการนี้ ทั้งที่ข้างในป้อมไม่มีใครอยู่เลย มันคือความบ้าคลั่งระดับจิตวิญญาณครับ เรากำลังปกป้องความว่างเปล่าด้วยชีวิตของเรา แล้วถ้าเราวางมันลงล่ะ ถ้าเราถอดแว่นตาของตัวตนออก แล้วมองโลกตามความเป็นจริง เหมือนที่ไอน์สไตน์มองเห็นว่าเวลาเป็นภาพลวงตา เหมือนที่ควอนตัมบอกว่าสสารคือความว่าง เมื่อไม่มีตัวกูผู้รับผล ความทุกข์ก็จะไม่มีเป้าให้ลง เหมือนลูกดอกธนูที่ยิงมาในอากาศ ถ้าไม่มีเป้ารับ ลูกดอกก็แค่วิ่งผ่านไปคำด่าว่าร้าย ความสูญเสีย ความผิดหวัง มันก็แค่ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป โดยไม่มีใครเป็นผู้เจ็บปวด นี่คือสภาวะที่เรียกว่าวิมุตติหรือความหลุดพ้น แต่มันยากเหลือเกินครับ ที่จะทำลายภาพลวงตาที่สมองเราวิวัฒนาการมานับล้านปีเพื่อสร้างมันขึ้นมา สมองของเราถูกออกแบบมาให้เห็นแก่ตัวเพื่อความอยู่รอดหรือ survival mode การจะแฮ็กระบบนี้ต้องใช้เครื่องมือที่ทรงพลังมหาศาล เครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนคลื่นสมอง เปลี่ยนโครงสร้างเส้นประสาท และพังทลายเครือข่าย default mode network ให้ราบคาบ เครื่องมือนั้นไม่ใช่ยาเสพติด ไม่ใช่การผ่าตัด แต่มันคือเทคโนโลยีทางจิตที่เก่าแก่ที่สุด นั่นคือสมาธิหรือ meditation แต่ไม่ใช่แค่นั่งหลับตาปีแล้วภาวนาพุทโธนะครับ เรากำลังพูดถึงวิทยาศาสตร์ของการเปลี่ยนคลื่นความถี่สมอง หรือ brainwave entrainment จากคลื่นแห่งความวุ่นวาย ดิ่งลงสู่คลื่นแห่งจักรวาล ในตอนหน้าเราจะเอาเครื่องวัดคลื่นสมอง EEG มาจับหัวพระนักปฏิบัติ เพื่อดูว่าในขณะที่จิตรวมลงเป็นสมาธิ เกิดอะไรขึ้นในสมอง ทำไมคลื่นแกมมาซึ่งเป็นคลื่นความถี่สูงสุดที่พบน้อยมากในคนทั่วไป ถึงระเบิดพลุแตกในสมองของผู้รู้แจ้ง และคลื่นนี้เกี่ยวข้องอะไรกับการดาวน์โหลดปัญญายาณจากนอกโลก เตรียมพบกับการไขรหัสลับของจิตตานุภาพในทางประสาทวิทยา เมื่อมนุษย์สามารถเปลี่ยนตัวเองจากก้อนเนื้อเดินได้ ให้กลายเป็นเสาสัญญาณแห่งแสงสว่าง คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าในหัวของคุณ
มีเสียงดังอยู่ตลอดเวลา เสียงบ่น เสียงกังวล เสียงด่าทอตัวเอง เสียงวางแผนว่าจะกินอะไร จะไปไหน เสียงทะเลาะกับคนในจินตนาการ พระพุทธเจ้าทรงเรียกสภาวะนี้ว่ากปิจิต หรือจิตลิงที่กระโดดเกาะกิ่งไม้นั้นที กิ่งนี้ทีไม่เคยอยู่นิ่ง ในทางประสาทวิทยา สภาวะนี้คือสภาวะที่สมองทำงานอยู่ในย่านความถี่เบต้าเวฟส์หรือ 14-30 เฮิรตซ์ คลื่นเบต้าคือคลื่นแห่งความอยู่รอดครับ มันเกิดขึ้นเมื่อเราตื่นตัว เครียด ระแวดระวังภัย และใช้ตรรกะเหตุผลอย่างหนัก ในสภาวะนี้ สารเคมีแห่งความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนจะถูกฉีดพล่านไปทั่วร่างกาย เราจะมองเห็นโลกเป็นชิ้นส่วนที่แยกขาดจากกัน ฉันกับเธอ ปัญหากับทางออก อดีตกับอนาคต มันคือคลื่นความถี่ที่ขังเราไว้ในคุกแห่งวัตถุนิยม และปิดกั้นเราจากการเชื่อมต่อกับมิติที่สูงกว่า แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า มนุษย์เรามีเทคโนโลยีชีวภาพที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย ซึ่งสามารถใช้แฮ็กระบบปฏิบัติการของสมอง เพื่อจูนความถี่หนีออกจากคุกนี้ได้ล่ะ เทคโนโลยีนั้นคือสมาธิหรือ meditation ในปี 2004 ดร. ริชาร์ด เดวิสัน นักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน ได้ทำการทดลองที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์โลก โดยการนำพระลามะระดับสูงจากทิเบต ผู้ผ่านการฝึกสมาธิมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10,000 ถึง 50,000 ชั่วโมง มาสวมหมวกที่มีขั้วไฟฟ้า 128 จุด หรือ EEG เพื่อวัดคลื่นสมองขณะเข้าฌาน สิ่งที่ดร. เดวิดสันคาดหวังว่าจะเจอ คือคลื่นสมองที่ช้าลง สงบลง เหมือนคนหลับ แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์กลับทำให้ทีมวิจัยต้องอ้าปากค้าง เพราะทันทีที่พระลามะเริ่มแผ่เมตตาจิต กราฟคลื่นสมองไม่ได้ดิ่งลงสู่ความเงียบ แต่มันกลับระเบิดขึ้นสู่ท้องฟ้า มันคือคลื่นความถี่สูงระดับแกมมาเวฟหรือ 40-100 เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นคลื่นที่หายากที่สุด ทรงพลังที่สุด และลึกลับที่สุดในสมองมนุษย์ โดยปกติ คลื่นแกมมาจะเกิดแวบเดียวในคนทั่วไป ในจังหวะอาฮาโมเมนต์ หรือตอนที่เราปิ๊งไอเดียแก้โจทย์ยากๆได้ หรือตอนที่นักดนตรีแจ๊สกำลังอิมโพรไวส์ขั้นเทพ มันคือช่วงเวลาแห่งซูเปอร์โฟกัสและไฮเปอร์เรียลิตี้ แต่สำหรับพระลามะเหล่านั้น คลื่นแกมมาไม่ได้มาแค่แวบเดียว แต่มันเสถียรและทรงพลังกว่าคนปกติถึง 30 เท่า และดำรงอยู่ตลอดระยะเวลาที่นั่งสมาธิ ดร. เดวิสันถึงกับอุทานว่า นี่ไม่ใช่สมองของคนปกติ แต่นี่คือสมองที่ถูก rewired หรือเดินสายไฟใหม่โดยสมบูรณ์ สภาวะคลื่นแกมมาคือกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาทางธรรมครับ เมื่อสมองสั่นสะเทือนในความถี่ระดับแกมมา การทำงานของสมองส่วนต่างๆที่เคยกระจัดกระจาย จะเกิดการซิงโครไนซ์หรือประสานกันเป็นหนึ่งเดียว เส้นแบ่งระหว่างประสาทสัมผัสจะหายไป การรับรู้จะคมชัดระดับ 8K และที่สำคัญที่สุด ตัวตนหรือเซลฟ์จะสลายไป เหลือเพียงความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลหรือ oneness นี่คือคำอธิบายทางฟิสิกส์ของสภาวะอัปปนาสมาธิ หรือการเข้าฌานขั้นสูง และเมื่อจิตมีความถี่สูงขนาดนี้ มันจึงสามารถทำหน้าที่เป็นคลื่นพาหะ หรือ carrier wave ในการดาวน์โหลดข้อมูลจาก Akashic Records หรือสนามพลังงานจักรวาลที่เราคุยกันในตอนที่แล้ว คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพระไตรปิฎกถึงมีความยาวมหาศาล มีรายละเอียดเรื่องโครงสร้างจักรวาล เรื่องเซลล์ เรื่องอะตอมที่แม่นยำจนน่าขนลุก ทั้งที่พระพุทธเจ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ คำตอบก็คือ พระองค์ใช้คลื่นแกมมาของพุทธะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์กลางของธรรมชาติ แล้วดึงข้อมูลความจริง หรือสัจธรรมลงมาตรงๆ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์แบบตรรกะเหตุผลที่เชื่องช้าและเต็มไปด้วยอคติ นี่คือความต่างระหว่างความรู้คือ knowledge ที่ได้จากการอ่านกับปัญญาคือ wisdom ที่ได้จากการภาวนา
ความรู้คือการสะสมข้อมูลจากภายนอก แต่ปัญญาคือการจูนเข้าหาความจริงที่มีอยู่แล้วภายใน แต่ความมหัศจรรย์ยังไม่จบแค่นั้นครับ การสแกนสมองยังพบอีกว่า สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการความกลัวและความโกรธ ในสมองของพระนักปฏิบัติ มีขนาดเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด และมีการทำงานที่สงบระงับ ในขณะที่สมองส่วน prefrontal cortex ด้านซ้าย ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสุข ความเห็นอกเห็นใจ และการควบคุมอารมณ์ กลับหนาตัวขึ้นและทำงานอย่างแข็งขัน นี่คือหลักฐานของ neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองที่พิสูจน์ว่า กรรมสามารถแก้ไขได้ที่ระดับกายภาพ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นทาสของนิสัยเดิมๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนขี้โมโหไปตลอดชีวิต ไม่จำเป็นต้องซึมเศร้าไปจนตาย คุณสามารถปั้นแต่งโครงสร้างสมองของคุณใหม่ได้ด้วยการฝึกสมาธิ การนั่งหลับตาดูลมหายใจจึงไม่ใช่การหนีปัญหาหรือการพักผ่อนหย่อนใจ แต่มันคือการเข้ายิมเพื่อบริหารกล้ามเนื้อจิต และคือการเขียนโค้ดโปรแกรมสมองใหม่เพื่อลบล้างไวรัสตัวเก่าออกไป ถ้าไอน์สไตน์บอกว่า E เท่ากับ mc ยกกำลังสอง พลังงานเปลี่ยนเป็นสสารได้ การทำสมาธิก็คือกระบวนการใช้พลังงานจิตหรือ consciousness energy ไปเปลี่ยนสสารสมองหรือ brain matter นั่นเอง และเมื่อฮาร์ดแวร์เปลี่ยนซอฟต์แวร์ก็เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน แต่คำถามสุดท้ายที่ท้าทายที่สุดคือ ถ้าเราฝึกจิตจนถึงขีดสุดจนความถี่ของเราละเอียดถึงขั้นสูงสุดสูงกว่าแกมมาสูงกว่ามิติสวรรค์สูงกว่ามิติพรหมเราจะไปถึงจุดไหน มีจุดหนึ่งที่ฟิสิกส์เรียกว่า singularity หรือภาวะเอกฐานที่กฎฟิสิกส์ทุกข้อพังทลายลง และพุทธศาสนาเรียกว่านิพพาน สภาวะที่ไม่มีการสั่นสะเทือนไม่มีการเกิดไม่มีการดับไม่มีเวลาและไม่มีที่ทางเป็นสุญญตาที่สมบูรณ์แบบ ในทางเทอร์โมไดนามิกส์จักรวาลมีแนวโน้มจะวิ่งไปหาความยุ่งเหยิงหรือเอนโทรปีเสมอแต่นิพพานคือสภาวะที่มีเอนโทรปีเป็นศูนย์คือระเบียบที่สมบูรณ์ที่สุดและเสถียรที่สุดในตอนหน้าเราจะเดินทางไปสู่บทสรุปของการค้นหาเราจะไปถอดรหัสว่านิพพานในมุมมองของควอนตัมฟิสิกส์คืออะไรทำไมไอน์สไตน์ถึงบอกว่าพุทธศาสนาสามารถรับมือกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้และที่สำคัญที่สุดทำไมการไม่เกิดอีกหรือ non-returning ถึงเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ชาญฉลาดที่สุดของสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนี้เตรียมพบกับ The Ultimate Truth ความจริงสูงสุดที่จะปลดปล่อยคุณจากพันธนาการทั้งปวงเราเดินทางมาไกลเหลือเกินครับจากห้องผู้ป่วยของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ย้อนเวลาหาอดีตไปสู่ใต้ต้นโพในอินเดียดำดิ่งลงสู่โลกควอนตัมที่ว่างเปล่าและพุ่งทะยานข้ามมิติแห่งภพภูมิ31ชั้นตอนนี้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่เราเก็บรวบรวมมาตลอดทางกำลังจะถูกนำมาวางต่อกันเพื่อเผยให้เห็นภาพใหญ่ที่น่าตื่นตะลึงที่สุดไอน์สไตน์ใช้เวลา30 ปีสุดท้ายของชีวิตพยายามตามหาทฤษฎีสนามรวมหรือทฤษฎีสรรพสิ่งเขาต้องการสมการเพียงสมการเดียวที่สามารถอธิบายพฤติกรรมของจักรวาลได้ทั้งหมดตั้งแต่ดวงดาวขนาดยักษ์ไปจนถึงอะตอมขนาดจิ๋วเขาต้องการจะอ่านความคิดของพระเจ้าน่าเสียดายครับที่ไอน์สไตน์เสียชีวิตไปก่อนที่จะค้นพบสมการนั้นแต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าสมการแห่งสรรพสิ่งนั้นถูกค้นพบแล้วเมื่อ 2,500 ปีก่อนไม่ใช่ด้วยภาษาคณิตศาสตร์แต่ด้วยภาษาแห่งความจริงสมบูรณ์และผู้ค้นพบคือมหาบุรุษผู้ตื่นรู้ที่ชื่อว่าสิทธัตถะโคตมะเราลองมาสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดด้วยแว่นตาของฟิสิกส์ชั้นสูงกันครับเราได้รู้แล้วว่าสสารคือพลังงานและพลังงานนี้มีการเกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอนิจจังเราได้รู้แล้วว่าตัวตนคือภาพลวงตาอนัตตาเป็นเพียงกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าและเราได้รู้แล้วว่าจักรวาลทำงานเป็นวงจรวัฏฏะสงสารผ่านแรงเหวี่ยงของกรรมและกฎทรงพลังงานคำถามสำคัญคือ
ทำไมระบบนี้ถึงเต็มไปด้วยความทุกข์ทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าทุกขังหรือสิ่งทั้งปวงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้คำตอบทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ในกฎข้อที่ 2ของอุณหภูมิพลศาสตร์กฎที่โหดร้ายที่สุดและทรงพลังที่สุดในเอกภพกฎข้อนี้ระบุว่าในระบบปิดใดๆค่าความไร้ระเบียบหรือ entropy จะมีแต่เพิ่มขึ้นเสมอพูดง่ายๆคือธรรมชาติมีแนวโน้มที่จะเสื่อมสลายและวิ่งไปสู่ความยุ่งเหยิงตลอดเวลาครับแก้วแตกแล้วไม่กลับมาประสานเองกาแฟร้อนวางทิ้งไว้ต้องเย็นชืดตึกรามบ้านช่องต้องผุพังร่างกายมนุษย์ต้องแก่เจ็บและตายนี่คือลูกศรแห่งการเวลาที่ชี้ไปทางเดียวคือทางแห่งความเสื่อมและนี่แหละครับคือความหมายเชิงฟิสิกส์ของคำว่าทุกข์หรือดุขะการมีชีวิตอยู่คือการฝืนกฎเอนโทรปีครับเราต้องกินข้าวต้องหายใจต้องซ่อมแซมเซลล์ต้องดิ้นรนทำงานหาเงินเพียงเพื่อจะยื้อสภาพร่างกายและสถานะทางสังคมเอาไว้ไม่ให้มันพังทลายลงไปตามกฎธรรมชาติมันคือสงครามที่เราไม่มีวันชนะเพราะเรากำลังสู้กับกฎพื้นฐานของจักรวาลยิ่งเราดิ้นรนสร้างตัวตนเท่าไหร่เรายิ่งต้องใช้พลังงานมากเท่านั้นและสุดท้ายเอนโทรปีก็จะชนะเสมอร่างกายต้องแตกดับสิ่งที่สร้างมาต้องสูญสลายแล้วพระพุทธเจ้าค้นพบอะไรพระองค์ไม่ได้ค้นพบแค่วิธีอยู่กับความทุกข์แต่พระองค์ค้นพบวิธีออกจากระบบหรือ exit the system โดยสิ้นเชิงพระองค์ค้นพบสภาวะหนึ่งที่กฎข้อที่ 2ของอุณหภูมิพลศาสตร์เอื้อมไปไม่ถึงสภาวะที่ไม่มีความเสื่อมไม่มีความยุ่งเหยิงและไม่มีการเวลาสภาวะนั้นคือนิพพานหรือนิวานาในสายตาของนักฟิสิกส์นิพพานไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบสูญหายแต่นิพพานคือสถานะ zero entropy หรือภาวะสมดุลสมบูรณ์แบบลองนึกภาพซูเปอร์คอนดักเตอร์หรือตัวนำยิ่งยวดที่ถูกลดอุณหภูมิลงจนถึงศูนย์สมบูรณ์หรือ0เคลวินณอุณหภูมินั้นการสั่นสะเทือนของอะตอมจะหยุดลงกระแสไฟสามารถไหลวนได้ชั่วนิรันดร์โดยไม่สูญเสียพลังงานนิพพานคือศูนย์สมบูรณ์ทางจิตวิญญาณครับเมื่อจิตหยุดการปรุงแต่งหรือสังขาราหยุดการสร้างแรงสั่นสะเทือนแห่งตัณหาไฟที่เผาลนจิตใจให้รุ่มร้อนก็จะดับลงคำว่านิพพานแปลตามรากศัพท์ว่าการดับเย็นของไฟเมื่อไฟดับความร้อนหรือ thermal energy หายไปการเคลื่อนไหวที่ไร้ระเบียบหรือ chaos ก็หยุดลงจิตเข้าสู่สภาวะอมตะหรือ the deathless ทำไมถึงเรียกว่าไม่ตายก็เพราะมันไม่เกิดอีกต่อไปแล้วครับในทางควอนตัมอะไรที่มีจุดกำเนิดหรือ burst สิ่งนั้นย่อมอยู่ภายใต้เงื่อนไขของการเวลาและต้องมีจุดจบเสมอคลื่นที่ก่อตัวขึ้นต้องมีการยุบตัวลงแต่ถ้านิพพานคือสภาวะที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นหรืออสังคตธรรมามันจึงไม่อยู่ภายใต้กฎแห่งการเกิดดับมันอยู่นอกสมการฟิสิกส์ทั้งปวงไอน์สไตน์เคยกล่าวว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยระดับความคิดเดียวกับที่สร้างปัญหานั้นขึ้นมา We cannot solve our problems with the same thinking we used to create them การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารคือปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับมิติที่ 3 และมิติที่ 4 กว้าง ยาว สูง และเวลาเราจะแก้ปัญหานี้ด้วยการไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็ไม่ได้เพราะภพภูมิเหล่านั้นก็ยังอยู่ในระบบจักรวาลยังมีอายุไขยังมีเอนโทรปีแม้จะช้ากว่าโลกมนุษย์ทางออกเดี่ยวคือการยกระดับมิติหรือ transcend dimension ไปสู่มิติที่ 5 หรือมิติแห่งวิมุตติที่ซึ่งกฎของกรรมตามไปไม่ถึงนี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าโลกุตระคือเหนือโลกเหนือกฎเกณฑ์สมมุติเหนือแสงเหนือเวลาคุณเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าศาสนาพุทธไม่ใช่แค่เรื่องการทำบุญไหว้พระขอพรแต่คือคู่มือการแหกคุกจักรวาล The Guide to Escaping the Universal Prison คุกที่ขังเราไว้ด้วยแรงตัณหาในทางฟิสิกส์คือพลังงานจนหรือแรงขับเคลื่อนที่ผลักดันให้จิตต้องแสวงหาที่เกาะเกี่ยว attachment เมื่อจิตมีความอยาก
มันจะสร้างแรงเหวี่ยงที่ดึงดูดอะตอมและสสารต่างๆเข้ามารวมตัวกันเป็นร่างกาย เพื่อสนองความอยากนั้น ตราบใดที่ยังมีเชื้อเพลิงแห่งตัณหา เครื่องยนต์แห่งการเกิดตายก็จะหมุนต่อไปไม่หยุดยัง้ง แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีตัดวงจรหรือ cut the circuit ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ด้วยการเข้าไปดับที่เหตุคืออวิชชาความไม่รู้ เมื่อรู้แจ้งเมื่อเห็นความจริงว่าตัวกูไม่มีจริง ผู้สังเกตหรือ observer จะถอนตัวออกมาจากการเป็นผู้เล่นหรือ player เมื่อไม่มีผู้เล่นเกมก็จบ คลื่นฟังก์ชันยุบตัวลงครั้งสุดท้าย แต่ไม่ได้กลายเป็นอนุภาคใหม่ กลับกลายเป็นความว่างอันไพบูลย์นี่คือความสงบที่แท้จริงและถาวรเพียงสิ่งเดียวในจักรวาล ไอน์สไตน์พยายามค้นหาสิ่งที่คงทนถาวรในจักรวาลที่เปลี่ยนแปลง เขาพบค่าคงที่ความเร็วแสง 4 แต่พระพุทธเจ้าพบสิ่งที่เหนือกว่านั้น ท่านพบสภาวะจิตที่บริสุทธิ์ หลุดพ้น ซึ่งเป็นค่าคงที่ที่แท้จริง ไม่แปรเปลี่ยน ไม่แตกสลาย และเป็นอิสระจากทุกพันธนาการ และนี่คือคำตอบของปริศนาทั้งหมดว่าทำไมไอน์สไตน์ถึงยกย่องพุทธศาสนา เพราะในที่สุดแล้ว ปลายทางของวิทยาศาสตร์ที่มุ่งค้นหาความจริงสูงสุด ก็มาบรรจบที่หน้าประตูของนิพพานนั่นเอง แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องครับ เพราะความรู้ทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายเลยถ้ามันเป็นเพียงทฤษฎีสวยหรูในคลิปวิดีโอนี้คำถามสำคัญที่ผมต้องถามคุณในตอนนี้คือ แล้วเราคนธรรมดาที่ยังต้องทำมาหากิน ยังมีรัก โลภ โกรธ หลง จะเอาสมการจักรวาลนี้มาใช้กับชีวิตในเช้าวันพรุ่งนี้ได้อย่างไร เราจำเป็นต้องบวชไหม เราต้องทิ้งโลกไปอยู่ป่าไหม ถึงจะเข้าถึงความจริงนี้ได้ คำตอบคือไม่จำเป็นครับ ในตอนสุดท้ายตอนที่ 16 ผมจะมอบกุญแจดอกสุดท้ายให้กับคุณ กุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิตประจำวันอันแสนธรรมดาของคุณให้กลายเป็นห้องทดลองแห่งการตื่นรู้ เราจะมาดูบทสรุปที่นำไปใช้ได้จริงแบบ practical conclusion ว่าด้วยการใช้ชีวิตแบบควอนตัมเซนการอยู่เหนือกรรมในขณะที่หายใจ และการเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลังงานแห่งปัญญา เตรียมพบกับบทสรุปของศาสนาแห่งอนาคตที่เริ่มต้นที่ใจของคุณเองครับ ในตอนสุดท้าย เราเดินทางมาถึงปลายทางของอุโมงค์กระต่ายแล้วครับ ตลอด 2 ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้ร่วมกันถอดรหัสความลับของจักรวาล ผ่านมันสมองของอัจฉริยะอย่างไอน์สไตน์ และผ่านดวงตาแห่งธรรมของพระพุทธเจ้า เราได้เห็นแล้วว่า วิทยาศาสตร์และศาสนาที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วแท้จริงแล้วกำลังตะโกนบอกความจริงเรื่องเดียวกัน แต่มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าความรู้ทั้งหมดนี้เป็นเพียงปรัชญาเท่ๆเอาไว้คุยอวดกันในวงกาแฟ แต่ชีวิตของคุณยังเหมือนเดิม ตื่นมายังเครียดเหมือนเดิม ยังโกรธง่ายเหมือนเดิม และยังกลัวความตายเหมือนเดิม ดังนั้นในบทสรุปสุดท้ายนี้ ผมขอเชิญชวนให้คุณเปลี่ยนสถานะจากผู้ฟังมาเป็นผู้ลงมือทำเราจะนำสมการ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองและกฎแห่งความว่างมาประยุกต์ใช้ในการประชุมเช้าวันจันทร์ในรถที่ติดแงกบนทางด่วนและในวันที่คุณรู้สึกว่าโลกทั้งใบหันหลังให้คุณข้อที่ 1 จงใช้ชีวิตในฐานะผู้สังเกตการณ์หรือ the observer ไม่ใช่ผู้เล่นหรือ the player ครั้งต่อไปที่คุณโกรธหรือมีใครขับรถปาดหน้าคุณแทนที่คุณจะกระโจนลงไปเล่นบทคนโมโหเต็มตัวให้คุณลองถอยออกมา1 ก้าวแล้วมองดูอารมณ์นั้นเหมือนนักวิทยาศาสตร์มองดูการทดลองบอกตัวเองว่าอ๋อตอนนี้คลื่นความถี่ในสมองกำลังปั่นป่วนสารเคมีกำลังฉีดพล่านนี่คือปฏิกิริยาเคมีเฉยๆไม่ใช่ตัวฉันทันทีที่คุณแค่ดูโดยไม่เข้าไปเป็นปรากฏการณ์ควอนตัมคอลแลปส์จะเกิดขึ้นพลังงานลบที่กำลังก่อตัวจะยุบตัวลงเพราะมันไม่มีเชื้อเพลิงจากอัตตาเข้าไปเติมคุณจะกลายเป็นคนเหนือโลกที่โลกทำอะไรคุณไม่ได้คุณจะสงบเย็นท่ามกลางพายุเหมือนจุดศูนย์กลางของพายุหมุนที่เงียบสงัดข้อที่ 2 จงจำไว้ว่าทุกคนคือคุณในอีกร่างหนึ่งเมื่อคุณเข้าใจเรื่องควอนตัมเอนแทงเกิลนั้นหรือความพัวพันของสรรพสิ่งคุณจะเลิกมองคนอื่นเป็นศัตรูคนที่โกงคุณคนที่ด่าคุณหรือขอทานข้างถนน
ในระดับอนุภาคแล้ว พวกเขาคือส่วนขยายของตัวคุณเองที่กำลังแสดงบทบาทที่แตกต่างกันไปตามแรงกรรม การทำร้ายเขาคือการส่งคลื่นกระแทกกลับมาทำลายตัวเอง การให้อภัยเขาคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการ ลองมองคนรอบข้างด้วยสายตาใหม่สิครับ มองให้ทะลุเสื้อผ้า ทะลุหน้าตา เข้าไปเห็นแสงสว่างแห่งจิตเดิมแท้ที่ซ่อนอยู่ข้างใน คุณจะพบว่าเราทุกคนล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ที่กำลังหลงทางอยู่ในเขาวงกฏเดียวกัน ข้อที่ 3 จงตายก่อนตาย หรือ die before you die ประโยคนี้อาจฟังดูน่ากลัว แต่มันคือเคล็ดลับของความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไอน์สไตน์สอนเราว่าเวลาเป็นภาพลวงตา และพระพุทธเจ้าสอนเราว่าตัวตนเป็นสิ่งสมมุติ ถ้าคุณยอมรับความจริงข้อนี้ได้ คุณจะไม่รอให้ความตายมาถึงในห้อง ICU แต่คุณจะซ้อมตายในทุกๆวันด้วยการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ทิ้งอดีตที่ผ่านไปแล้ว ทิ้งอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และดำรงอยู่แค่เดี๋ยวนี้ในวินาทีนี้ เมื่อคุณไม่แบกอดีตและไม่แบกอนาคต ตัวคุณจะเบาหวิวเหมือนขนนก ความตายในสายตาของควอนตัมฟิสิกส์ไม่ใช่การดับศูนย์แต่เป็นเพียงการเฟสชิฟต์หรือการเปลี่ยนสถานะพลังงานจากของแข็งกลายเป็นแสง คุณคือพลังงานนิรันดร์ที่มาอาศัยอยู่ในร่างชั่วคราวเพื่อเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง ดังนั้นอย่ากลัวที่จะใช้ชีวิตอย่ากลัวที่จะรักอย่ากลัวที่จะผิดพลาดเพราะในที่สุดแล้วไม่มีอะไรสูญหายไปจากจักรวาลนี้ทุกประสบการณ์คือข้อมูลที่มีค่าที่จะถูกบันทึกไว้ในดวงจิตของคุณตลอดไปสุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำทำนายของไอน์สไตน์ไว้อีกครั้งเพื่อเป็นการปิดภารกิจของเราศาสนาแห่งอนาคตจะเป็นศาสนาแห่งจักรวาลที่ก้าวข้ามความเชื่อแบบงมงายและสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์วันนี้อนาคตนั้นได้มาถึงแล้วครับและมันไม่ได้เริ่มต้นที่วัดหรือที่ห้องแลบแต่มันเริ่มต้นที่ใจของคุณ คุณคือผู้ที่ถือคบเพลิงแห่งปัญญานี้ คุณคือนักวิทยาศาสตร์ทางจิตที่มีห้องทดลองส่วนตัวคือร่างกายและจิตใจ จงทดลอง จงพิสูจน์ และจงค้นหาสมการแห่งความสุขของตัวคุณเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันตลอด2 ชั่วโมงนี้ ขอบคุณที่เปิดใจ และขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงวินาทีนี้ คุณคือผู้ถูกเลือก 1% ที่มีความอดทนและใฝ่รู้มหาศาล ผมมีรหัสลับสุดท้ายมอบให้คุณครับ ถ้าคุณเข้าใจและเข้าถึงแก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ขอให้พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างว่า E เท่ากับ MC ยกกำลัง2คือสุญญตา เพื่อให้เรารู้กันว่า คุณคือสมาชิกของคลื่นลูกใหม่ ที่พร้อมจะนำพาโลกใบนี้ไปสู่ยุคแห่งปัญญาและการตื่นรู้ที่แท้จริง ผม The Spiritual Detective ขอจบการสืบสวนแต่เพียงเท่านี้ แต่การเดินทางที่แท้จริงของคุณเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ขอพลังแห่งจักรวาลและแสงสว่างแห่งธรรมจงสถิตอยู่กับท่านตลอดไป สวัสดีครับกำลังมองหาชุดที่ใส่สบาย ใส่ได้ทุกโอกาส และเหมาะกับการปฏิบัติธรรมอยู่ใช่ไหม ขอแนะนำชุดขาวปฏิบัติธรรมที่จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้น ชุดของเราออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการชุดคุณภาพดี มีดีไซน์เรียบง่ายแต่ใส่แล้วดูดีและสบายตัวตลอดการสวมใส่ เพราะอะไรคุณถึงควรเลือกชุดขาวจากเรา ดีไซน์ที่เข้าใจคนปฏิบัติธรรม เราให้ความสำคัญกับการออกแบบให้เหมาะสมกับทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะนั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือทำวัดเย็น ชุดก็ไม่รัดแน่นและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เนื้อผ้าคุณภาพสูง ใช้ผ้าโทเรเกรด A ที่นุ่ม สบาย ไม่ร้อน ไม่อมเหงื่อ และระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ทำให้คุณรู้สึกเย็นสบายตลอดทั้งวัน ความทนทานที่คุ้มค่า เนื้อผ้ามีความหนาและทนทาน ซักง่ายและแห้งเร็ว สีไม่ซีดจางง่าย ทำให้คุณใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่า ชุดขาวปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นแค่เครื่องแต่งกาย
แต่เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้การปฏิบัติธรรมของคุณราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ย่าม ธรรมจร คู่หูนักเดินทาง เบื่อไหมกับย่ามที่เปียกง่ายและใส่ของได้ไม่พอ ขอแนะนำย่ามธรรมจรที่จะทำให้ทุกการเดินทางของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทั่วไปหรือการปฏิบัติธรรม ย่ามธรรมจรดียังไง กันน้ำ100%ผลิตจากผ้าร่มคุณภาพสูง หมดกังวลเรื่องของสำคัญจะเปียกเมื่อเจอฝน น้ำหนักเบาแต่จุของได้เยอะ เนื้อผ้าบางเบาแต่แข็งแรงทนทาน ใส่ของได้อเนกประสงค์ ทั้งหนังสือธรรมะ โทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าสตางค์ดีไซน์เรียบง่าย ออกแบบมาให้เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ใช้งานได้หลายโอกาส ไม่ว่าจะเข้าวัดหรือใช้ในชีวิตประจำวันทำความสะอาดง่าย เนื้อผ้าแห้งเร็ว ไม่ต้องกังวลเรื่องคราบสกปรก ย่ามธรรมจรไม่ได้เป็นแค่เครื่องใช้ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่จะทำให้การเดินทางของคุณราบรื่นและมีสติในทุกย่างก้าว